อืมبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم يا معلم داود علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم جعلنا ممن صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا وجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل أما بعد أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المشاهدين مشاهدات الكرام พี่น้องผู้ร่วมรับฟังรับชมไลฟ์ในค่ำคืนนี้ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่ทำให้เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในค่ำคืนที่13รอมฎอนในค่ำคืนนี้นะครับในปีฮิจเราะห์ศักราช1441อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮฺที่ยังคงให้เรามีความสุขให้เรามีความหอมหวานในการอิบาดัตต่อพระองค์ในเดือนรอมฎอนปีนี้ต่อให้เราจะมีอุปสรรคต่อให้เราจะมีบททดสอบอันหนักหน่วงที่ยังคงอยู่ในโลกนี้นะครับนั่นก็คือโควิด -19 แต่ทั้งหมดทั้งมวลเรานะครับเรามองว่าบททดสอบทั้งหมดล้วนแล้วมีฮิกมัตมีข้อดีจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในการที่เรานั้นจะใช้โอกาสในเดือนรอมฎอนนี้อย่างสงบสันตินะครับทั้งจิตใจของเราโดยเฉพาะด้านจิตใจของเราในการที่เรานั้นจะมุ่งเน้นอิบาดัตต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในเดือนรอมฎอนและหวังว่าเราจะตอบสนองนะครับตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่อัลลอฮฺ تعالى ได้กล่าวในกุรอานว่าวะตูบุอิลัลลอฮิตอบัตันนอซูฮาวะตูบุอิลัลลอฮิตอบัตันวะตูบุอิลัลลอฮิญะมีอันอัยยูฮัลมุอ์มินูนนะครับให้เรากลับ
เตาบัตกลับไปสู่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทั้งหมดนะครับอินชาอัลลอฮ์เพื่อที่ด้วยกับการเตาบัตของเรากลับเนื้อกับตัวของเราที่มีต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ تعالى จะทำการยกบาละนะครับขจัดบาละที่เรากำลังประสบอยู่ในวันนี้เนี่ยให้มันหายไปพี่น้องที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยนะครับก็เป็นหัวข้อที่เราได้รับประโยชน์จากการละหมาดตะเราะวีห์ในค่ำคืนนี้และก็ค่ำคืนเมื่อวานที่ผ่านมาโดยเฉพาะการที่เรานั้นได้อ่านซูเราะห์หนึ่งซึ่งเป็นซูเราะห์ที่มาชาอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้ประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีโอกาสศึกษาซูเราะห์นี้นะครับศึกษาซูเราะห์นี้นั่นก็คือซูเราะตุยูซุฟนะครับซูเราะตุยูซุฟซึ่งเป็นซูเราะห์ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ให้เกียรติท่านนบีท่านหนึ่งนะครับนบีท่านหนึ่งของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นี่จากทั้งหมดนบีทั้งหลายนะครับหรือรอซูลหรือนบี25คนที่เรารู้จักเนี่ยนะครับนั่นก็คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามดังนั้นนะครับเราหลังจากที่ละหมาดตะเราะวีห์นะครับบางบ้านเนี่ยบางบ้านอาจจะยังไม่เข้าซูเราะตุยูซุฟนะครับหรือบางบ้านเนี่ยถ้าหากว่าบ้านไหนที่ละหมาดตะเราะวีห์แล้วก็อ่าน1ยุสเนี่ยในค่ำคืนหนึ่งนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยก็จะครึ่งหนึ่งที่ได้เข้าไปส่วนของซูเราะตุยูซุฟแล้วก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนสุดท้ายถือเป็นตอนจบนะครับแล้วก็สิ้นสุดซูเราะตุยูซุฟแล้วก็เข้าซูเราะตุอัรเราะดูแล้วก็เข้ามาสู่ทิ้งท้ายด้วยกับซูเราะห์ในค่ำคืนนี้ที่เราอ่านนะครับเมื่อสักครู่นี่ก็คือซูเราะตุอิบราฮิมซึ่งเป็นนบีท่านหนึ่งเหมือนกันซึ่งเป็นปู่ทวดของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามที่จริงแล้วซูเราะตุอิบราฮิมก็มีเรื่องราวมีข้อคิดเยอะแยะมากมายนะครับมีข้อคิดมีบทเรียนมีสิ่งที่มันจะเป็นบทเรียนให้แก่เราเยอะแยะมากมายถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่จะทำการตะดับบรทำการไข้ควรถึงอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกโดยเฉพาะอะฮวาลุนายอมัลกิยามะห์อะฮวาลุนนาสยอมัลกิยามะห์สถานภาพนะครับการมีชีวิตเนี่ยการใช้ชีวิตหรือสถานภาพของเราแต่ละคนในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะมีชีวิตอย่างไรเราจะมีสภาพอย่างไรในวันที่เรานั้นยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะทำการอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการตอบแทนจะทำการคิดบัญชีทั้งหมด فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله นะครับอย่าได้คิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทำการบิดพลิ้วจะผิดสัญญาไม่เลยอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีทางผิดสัญญาอย่างแน่นอนจำไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่คนหนึ่งทำดีใครก็ตามที่เป็นคนอีมานวะอามิลุศศอลิฮาตทำงานความดีทั้งหลายศรัทธาต่ออัลลอฮ์และทำประกอบการงานความดีทั้งหลายเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เคยบิดพลิ้วอินนัลลอฮะลายุคลิฟุลมีอาดอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่มีวันบิดพลิ้วอย่างแน่นอนนะครับในหลายอายะห์อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตัฮติฮัลอันฮาร์บางครั้งก่อนหน้าอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาจะบอกว่าชาวสวรรค์จะได้รับความโปรดปรานอะไรบ้างเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้นำมาเรื่องราวของบรรดาผู้ที่เป็นกาเฟรโดยเฉพาะผู้ปฏิเสธศรัทธาแล้วอะไรคือผลตอบแทนที่เขานะครับบทลงโทษที่เขานั้นจะได้รับในวันกิยามะฮ์วะลิยาซุบิลลาฮิมินซาลิกเช่นเดียวกันในท้ายซูเราะตุอิบราฮิมอยากจะแนะนำให้กับพี่น้องนี่กลับไปศึกษาในซูเราะตุอิบราฮิมซุบฮานัลลอฮ์นะครับผมคิดว่าในหน้าสุดท้ายของซูเราะตุอิบราฮิมในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะหน้าสุดท้ายของซูเราะตุอิบราฮิมนี่เป็นอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงสภาพของคนที่นะครับจะยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลานะครับวะลาตะห์ซะบันนัลลอฮะฆอฟิลันอัมมายะอ์มะลุซซอลิมุนอย่าได้คิดเลยโอ้บรรดาผู้ที่ทำชั่วทั้งหลายผู้ที่ทำชั่วทั้งหลายอย่าได้คิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเมินเฉยจะไม่ทำการตัดสินจะไม่คิดบัญชีเขาอย่านะครับแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะรอนะครับในโลกดุนยานี้อัลลอฮฺตะอาลาอาจจะยังไม่ลงโทษเขาแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะรอเขาในวันกิยามะห์ในสภาพที่เราจะยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺนี่มุฮติอีนมุกนิอีรุอูซิฮิมลายัรตัดดุอิลัยฮิมตัรฟุฮุมวะอัฟอิดะตุฮุมฮาวะอัลลอฮฺอักบัรในวันที่ใบหน้าของเราเนี่ยจะมองหน้าไปด้านหน้าตลอดตัวใครตัวมันนะครับตัวใครตัวมันจนกระทั่งวะอันซิรินนาสยอมะยะตีฮิมุลอาซาบนะครับวะอันซิรินนาสยอมะยะตีฮิมุลอาซาบคนที่ทำชั่วเนี่ยก็จะถูกลงโทษแต่ปรากฏว่าขอเวลาขอทวงเวลาขอต่อเวลาได้ไหมนะครับรับบานะอัคคิรนาอิลาอัจลินกอรีบนุจิบะดะอ์วะตะกะวะนัตตะบิรอซูลไม่มีเวลาอีกแล้วครับพี่น้องเราไปยืนอยู่ตอนนั้นอัลลอฮฺตะอาลาเราจะไม่มีการขอเวลาเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะขอ extra time จากอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีอีกแล้ว
นุจิบดะวะตะวะนัตตะนุจิบดะวะตะกะวะนัตตะบิอัรรอซูลเราจะตอบรับแล้วคำเชิญชวนของพระองค์เราจะตอบรับแล้วคำเชิญชวนของบรรดารอซูลจะตามรอซูลแล้วไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ววันเวลานั้นครับพี่น้องดังนั้นตื่นเถอะครับพี่น้องในโลกดุนยานี้ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตอยู่อย่ากำลังหลับไหลกับโลกดุนยากำลังถูกหลอกโดยดุนยานี่ตื่นขึ้นมาเถอะนะครับตื่นขึ้นมาก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสอีกแล้วในการที่จะขอโอกาสจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ขอเวลาในวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรากลับไปได้ไหมเราเชื่อแล้วไม่มีอีกแล้วครับพี่น้องที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับเราจะศึกษาอะไรนะบทเรียนที่เราจะได้รับจากกิสซะห์นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามมีหลายบทเรียนอินชาอัลลอฮ์ผมพามาเนี่ยประมาณ8บทเรียนด้วยกันโดยประมาณนะครับซึ่งเมื่อคืนนี่ก็ได้โพสต์ไปแล้วนะครับไม่มีโอกาสที่จะมาไลฟ์นะครับสดให้กับมอบความรู้ให้กับพี่น้องในเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะว่าติดร่วมภารกิจกับน้องๆจนกระทั่งในค่ำคืนนี้มีโอกาสที่จะมาดูเรื่องราวบทเรียนอะไรบ้างตะดับบทนะครับแน่นอนว่ามีอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอย่างไงนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาละกัดกานะฟียูซุฟะวะอิควะติฮิอายาตุลลิสซาอิลินเป็นบทเรียนครับเป็นสัญญาณและก็เป็นบทเรียนและก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะได้รับประโยชน์จากกิสซะห์เรื่องราวนี้อย่างมากที่สุดเพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกในต้นซูเราะห์นี้เนี่ยอัลลอฮฺ تعالى บอกยังไงยาบุนัยอะไรนะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกว่านะห์นุนะกุศอะลัยกะอัห์ซะนัลกอศศบิมาเอาฮัยนาอิลัยกะฮาซัลกุรอานอัลลอฮฺ تعالى ได้ใช้คำว่าอัห์ซะนัลกิศศเป็นเรื่องราวเป็นกิศะห์เป็นเรื่องเล่าเนี่ยที่ดีที่สุดไม่ใช่ฮัสซันอย่างเดียวเหมือนที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลามักจะมอบให้แก่เราอัลลอฮฺตะอาลามักจะขออะไรจากเราเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลามักจะมอบเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดและขอจากเราเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดด้วยอัลลอฮฺตะอาลาให้เราเนี่ยอัห์ซานุลกอศศในซูเราะตุยูซุฟนี่ก็คือเรื่องราวที่ดีที่สุดที่เราจะบอกให้กับเจ้าเนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรครับพี่น้องทำไมถึงเรื่องราวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามถึงเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่าอัห์ซานุลกิศศเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดที่อัลลอฮฺตะอาลาจะเล่าให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอัลกุรอานนะครับถามว่าเรื่องราวนี้นี่ถ้าเราไปตะดับบรเราถามทำไมนะเราตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมนะซูเราะห์นี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาถึงบอกว่าอัห์ซานุลกิศศถึงเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดถ้าหากว่าเราสามารถตั้งคำถามได้เพราะวิธีหนึ่งในการที่เรานั้นจะทำการตะดับบรไข้ควรอัลกุรอานนั่นก็คือตอรฮุสซุอาลการที่เรานั้นจะต้องโยนคำถามให้กับอายะห์ที่เราอ่านหนึ่งอายะห์เพื่อที่เรานั้นจะทำการตะดับบรไข้ควรอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัห์ซานุลกิศศเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดเราอาจจะตั้ง question mark อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยคคำถามอะไรอย่างไรทำไมนะครับเดี๋ยวเฉพาะในอายะห์นี้นี่เราสามารถตั้งคำถามได้ว่าตั้งคำถามให้กับตัวเองเพื่อที่เรานั้นจะมีความรู้สึกอยากจะไปหาคำตอบให้กับคำถามที่เราวางไว้ทำไมถึงเรื่องราวของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามถึงเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดตามที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى บอกอัลอิมามอุสซะอดีเราะฮิมะฮุลลอฮุ تعالى ในหนังสือตัฟซีรของท่านท่านกล่าวว่าอย่างไงเพราะเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺ تعالى อธิบายอย่างละเอียดมากๆละเอียดมากๆช็อตต่อช็อตเลยวินาทีนะครับตั้งแต่ก้าวแรกนะครับของการฝันเห็นดวงดาวเห็นดวงจันทร์เห็นดวงอาทิตย์ทำการสุญูดต่อท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามแล้วก็ไปเล่าความฝันนี้ให้กับพ่อของตัวเองเนี่ยจนกระทั่งพ่อของตัวเองก็บอกว่าอย่าได้เล่าความฝันนี้ให้กับพี่น้องของเจ้าอันนำไปสู่การอิจฉาริษยาจากพี่ๆของเจ้าช็อตต่อช็อตนะครับจนกระทั่งไปเล่นเหมือนว่าเป็นละครที่มันเป็นชีวิตจริงไม่ใช่ละครที่มันโกหกแสดงหลอกลวงคนดูไม่ใช่แต่เป็นละครที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเป็นจริงเนี่ยนะครับช็อตต่อช็อตเลยอัลลอฮฺอักบะร์เป็นเรื่องราวที่เราสมควรที่จะเล่าให้กับลูกๆของเราหลานๆของเราบรรดาสมาชิกของเราในครอบครัวเป็นอย่างมากเพื่อที่จะได้รับอิบเราะห์นะครับเพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในอายะห์สุดท้ายในซูเราะตุยูซุฟเองเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ายังไงละกัดกานะฟีกอศซิฮิมนะครับละกัดกานะฟีกอศซิฮิมอิบเราะตุลลิอุลิลอัลบาบเราต้องการอิบเราะห์อย่างเดียวครับพี่น้อง
เรื่องเล่าอะไรก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺตะอาลาเล่าในกุรอานเนี่ยประวัตินบีมูซาก็ดีประวัตินบียูซุฟก็ดีประวัตินบีอิบราฮิมก็ดีนบีท่านไหนเนี่ยเราอ่านนะครับเพราะอย่าลืมว่าส่วนหนึ่งเนื้อหาบางส่วนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการบอกในกุรอานก็คืออัลกิซัสเรื่องราวของบรรดาก่อนหน้านี้ของนบีก่อนหน้านี้ทั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเกิดมาในยุคหลังแล้วไม่มีทางที่จะรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตยกเว้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับทราบดังนั้นเราต้องการอิบเราะห์การที่เราอ่านวันนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเราจะต้องอ่านซูเราะตุยูซุฟหรือเรื่องราวของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามพร้อมๆกับถอดบทเรียนที่จะบอกให้กับลูกๆของเรานะครับถอดบทเรียนซึ่งผมแนะนำอย่างมากหนังสือเล่มหนึ่งที่จริงแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมยังไม่มีหนังสือเล่มนี้นะครับผมคิดอยากจะเล่าเรื่องราวนี้ให้กับน้องๆหลานๆที่ละหมาดตามหลังเนี่ยอยากจะให้เขามีความรู้อยากจะให้เขามีความรู้ว่าในสิ่งที่เราจะอ่านในละหมาดโดยเฉพาะเรื่องราวของนบียูซุฟเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรมีเรื่องราวอย่างไรนะครับและมันได้บทเรียนอะไรบ้างเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเอาอายะห์ที่อิหม่ามอ่านละหมาดมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะครับจนกระทั่งหลังจากที่เสร็จละหมาดผมพยายามที่จะทำการตะดับบทต่อไปอ่านนะครับตำรับตำราที่พอที่มันจะถอดบทเรียนให้แก่เราทราบโดยเฉพาะทีละอายะห์ทีละอายะห์จนกระทั่งมีโอกาสได้ฟังพี่น้องแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งผมก็เคยเห็นมาแล้วก็ลืมไปแล้วว่ามีหนังสือที่มันเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนั่นก็คือหนังสือเล่มนี้ครับสร้างบ้านด้วยอิสลามครอบครัวนบียูซุฟนะครับซึ่งเรียบเรียงโดยอาจารย์นาอิมุสเงียมซุบฮานัลลอฮ์เป็นหนังสือที่ดีมากเป็นหนังสือที่ผมคิดว่าทุกบ้านจำเป็นต้องมีนะครับซึ่งผมมีโอกาสเคยเหมานะครับหนังสือเขาเรียกว่าอะไรนะทั้งเซตเลยของสำนักพิมพ์บ้านอิสลามของอาจารย์มุนาอิมญะซาฮุลลอฮ์อันนะค็อยรันญะซาขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงตอบแทนอาจารย์แล้วก็ลูกทีมงานของอาจารย์สำนักพิมพ์ของอาจารย์เป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากจำเป็นต้องมีผมก็ไปซื้อวันนี้รีบไปซื้อนะครับไม่สนว่ามีเงินหรือไม่มีเงินไปซื้อนะครับไปซื้อจนกระทั่งกลับมาอ่านในช่วงที่ตัวเองง่วงเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ทำงานเนี่ยง่วงกลับมาจนกระทั่งซุบฮานัลลอฮ์ได้บทเรียนเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายหลังจากที่เมื่อคืนนี้ได้อ่านเองแล้วซึ่งอินชาอัลลอฮ์ในค่ำคืนนี้เราจะนะครับบอกให้กับพี่น้องดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอัพซานัลกิศอสเป็นเรื่องราวที่ดีมากอัลอิมามอุสซะอดีในหนังสือตัฟซีรของท่านเนี่ยนะครับตัยซีรกะรีมุลมันนานกะรีมุรเราะห์มานเนี่ยหนังสือชื่อหนังสือตัฟซีรของท่านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ละเอียดมากเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺตะอาลาได้อธิบายได้บอกเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์เนี่ยช็อตต่อช็อตจากความเศร้าไปสู่ความสุขจากความเป็นทาสของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะครับไปสู่ในคุกเนี่ยเป็นในคุกก่อนแล้วก็จากคุกออกจากคุกเนี่ยมาเป็นผู้ปกครองมาเป็นผู้ว่าการคลังที่ดูแลคลังของประเทศอียิปต์ในสมัยนั้นนะครับจากลำบากไปสู่สุขสบายนะครับจากการปฏิเสธของพี่ของเขาเนี่ยพี่ของเขาปฏิเสธไม่ยอมรับจะหาวิธีทางยังไงที่จะขจัดนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามให้ออกไปจากสายตาของผู้เป็นพ่อมากที่สุดเพราะเห็นถึงความรักของผู้เป็นพ่อเนี่ยมอบให้กับนบียูซุฟและน้องชายอีกคนหนึ่งร่วมแม่ของนบียูซุฟเนี่ยรักมากกว่าคนอื่นๆทั้งที่ลูกคนอื่นก็มีจำนวนเยอะกว่าแต่พี่น้องครับคุณภาพหรืออะไรก็แล้วแต่จำนวนเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าสิ่งที่เรานั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ของนบียูซุฟไม่ยอมรับแต่ในท้ายที่สุดเรื่องราวเนี่ยกลับไปนะครับจนกระทั่งไปพบแล้วก็ไปรับรู้ทีหลังว่าคนที่พวกเขาเคยที่คิดจะฆ่าโยนลงไปในบ่อน้ำร้างในป่าที่มันเต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายเนี่ยนะครับวันหนึ่งไปเจอว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจในสมัยนั้นโดยเฉพาะอียิปต์ในช่วงเวลาที่ผู้คนทั้งประเทศเนี่ยแห้งแล้งลำบากต้องอาศัยต้องไปหาผู้ที่เป็นผู้ปกครองผู้ว่าการคลังโดยเฉพาะในเวลานั้นเนี่ยผู้ว่าเมืองอียิปต์เนี่ยนะครับอัลอาซิซได้แต่งตั้งนบียูซุฟให้เป็นรัฐมนตรีการคลังเพื่อดูแลการคลังของประเทศอียิปต์ซุบฮานัลลอฮ์จนกระทั่งในท้ายที่สุดสู่การยอมรับว่านี่คือพี่ชายเขาเป็นคนดีอินนานารอกะมินัลมุฮซินีนจ้าที่สุดนะครับอินนานารอกะมินัลมุฮซินีนนี่คือสาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าเรื่องราวนี้ดีที่สุดเพราะอะไรนะครับเรื่องราวที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราจะตั้งคำถามเพราะอะไรครับนะครับถามว่าเรื่องราวนี้นี่ใครเป็นคนเล่านะครับถ้าเราอยากจะตั้งคำถามอยากจะดับบทว่าเรื่องราวนี้ใครเป็นคนถามแล้วใครเป็นคนเล่าและใคร
ใครที่นะครับคนเล่าเนี่ยต้องการเล่าให้กับใครนะครับเล่าให้กับใครและด้วยกับการเล่าที่ดีเยี่ยมแบบไหนวิธีการเล่านี่แบบไหนอุสลูบวิธีการเล่าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในกุรอานนี่อย่างไรซึ่งมีเยอะแยะมากมายถ้าเราจะตะดับบรเนี่ยพี่น้องคนหนึ่งบอกว่าเมื่อกี้ถ้าเราจะตะดับบรใครควรถอดบทเรียนเนี่ยหลายด้านมากด้านอะกีดะห์นะครับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการตะวักกัลการมอบหมายของพ่อของนบียูซุฟก็คือนบียะกูบอะลัยฮิสสลามมอบหมายอัลลอฮ์หลังจากที่รู้ว่าลูกของตัวเองเนี่ยอัลลอฮ์ได้ถูกทิ้งไปเนี่ยฟะซอบรุนญะมีลอดทนและมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างเดียวเพราะรู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงจัดการแผนการของอัลลอฮ์ตะอาลาดีเยี่ยมเสมอนะครับมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาหรือในพวกของอัคลากมารยาทซุบฮานัลลอฮ์ทั้งอัคลากที่ดีอย่างไรทั้งอัคลากที่ไม่ดีอย่างไรโดยเฉพาะอัคลากที่ไม่ดีที่เราจะคุยอีกสักครู่เนี่ยเป็นอัคลากที่มันซุบฮานัลลอฮ์เราต้องพยายามที่จะขจัดสิ่งนี้ให้มากที่สุดและเป็นสิ่งที่อันตรายเพราะอะไรครับเป็นมารยาทที่มันอยู่ภายในที่เรามองไม่เห็นเป็นมารยาทที่มองไม่เห็นนั่นก็คืออัลฮัสดการอิจฉาริษยานะครับการอิจฉาริษยาแล้วถามว่าอะไรอีกที่เราได้รับด้านอัคลากด้านอะไรอีกด้านการตรวจสอบด้านการมุอามาละห์การปฏิสัมพันธ์ด้านการปกครองด้านอะไรอีกหลายๆด้านที่เราสามารถถอดบทเรียนจากซูเราะตุยูซุฟอะลัยฮิสสลามได้นะครับแต่นั่นนี่คือสาเหตุที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى บอกว่านะห์นุนะกุศอะลัยกะอัห์ซะนัลกอซัสเราจะเป็นผู้ที่ทำการเล่าเองอัลลอฮ์ซึ่งอัสบาบุนนุซูลนี่มีการเล่าว่าบรรดาคนกาเฟรได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและต้องการทราบเรื่องราวของนบียูซุฟในอดีตมันเป็นแบบไหนให้นบีเล่าจนกระทั่งอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ประทานซูเราะห์นี้และก็ตั้งชื่อว่าซูเราะตุยูซุฟเพื่อที่จะให้ผู้ที่ถามเมื่อกี้ผู้ที่อ่านผู้ที่ศึกษาความหมายของอัลกุรอานเนี่ยโดยเฉพาะซูเราะตุยูซุฟจะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับนี่คือสิ่งแรกที่เราได้รับจากการตะดับบทไข้ควรว่าทำไมถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอัห์ซะนัลกิซัสเป็นเรื่องราวที่ดีมากประการที่สองครับวิธีการป้องกันหรือนะครับสิ่งที่เราได้รับจากบทเรียนในซูเราะตุประการที่สองที่เราได้รับจากเรื่องราวของนบียูซุฟนี่ก็คือการอัลฮัสดุอิยากุมุลฮัสดการห่างไกลจากอะไรครับจากการอิจฉาริษยาพี่น้องครับในเรื่องราวนี้เนี่ยอัลลอฮ์นบียะกูบอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นพ่อของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นนบีด้วยเป็นผู้ที่มากด้วยกับประสบการณ์ด้วยที่จริงแล้วนบียะกูบเนี่ยเลี้ยงลูกดีทุกคนนะครับเลี้ยงลูกดีทุกคนแต่มันเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฟิตเราะห์เป็นความรู้สึกของคนที่เป็นแม่นี่นะครับโดยเฉพาะลูกคนเล็กเนี่ยซึ่งพี่น้องของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับมีทั้งหมด11คนและก็มีน้องชายซึ่งเป็นน้องชายร่วมแม่เนี่ยก็คือเบนยามีนเนี่ยนะครับสองคนนี้นบียูซุฟกับเบนยามีนเป็นผู้ที่พ่อรักมากนะครับและกับพี่นี่เป็นพี่น้องนะครับร่วมพ่อแต่คนละแม่ต่างแม่ครับดังนั้นนะครับนบียะกูบอะลัยฮิสสลามเราบอกไม่ได้เราไม่อาจที่จะบอกได้ว่านบียะกูบมีข้อบกพร่องในการเลี้ยงลูกนบียะกูบพยายามที่จะทำทุกอย่างแล้วแต่มันเป็นฮิกมะห์มันเป็นการกำหนดที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เกิดบทเรียนนี้โดยเฉพาะวิธีการที่เราจะสร้างครอบครัวของเรานั้นด้วยครอบครัวที่ดีครอบครัวที่รำลึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาครอบครัวที่พยายามที่สอนลูกให้รู้จักอัลเลาะห์ตะอาลาซุบฮานัลลอฮ์ทั้งไม่ใช่เฉพาะนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอย่างเดียวที่เป็นคนดีหลังจากที่เห็นความฝันเนี่ยมาเรียกพ่อยาอับติโอพ่อของฉันนะครับโอ้พ่อของฉันเห็นเนี่ยนะครับบรรดาดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สุญูต่อฉันเนี่ยคำว่าอับติตรงนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่านี่บ่งบอกถึงถ้อยคำที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเรียกคนที่เป็นพ่อของตัวเองเนี่ยนะครับด้วยกับโอ้พ่อที่รักของฉันเป็นลูกที่ดีบ่งบอกถึงสำนวนที่บ่งบอกว่าลูกนี่เป็นลูกที่ดีให้เกียรติพ่อมากและไม่ใช่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามแม้กระทั่งนะครับลูกพี่ๆของเขาคนอื่นที่เขาพยายามที่จะวางแผนเพื่อที่จะขจัดนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเองก็เป็นคนดีนะครับก็เป็นคนดีเพราะอะไรเพราะเขาก่อนที่พวกเขานี่จะวางแผนเขาบอกว่าเราจะไปจัดการก่อนเราจะไปขจัดนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก่อนแล้วเราค่อยตอบัตเราจะทำความผิดก่อนแล้วเราเนี่ยจะเตาบัตเราจะทำการนะครับขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วเวลาที่เขาไปพูดอัลลอฮ์
คำที่เขาใช้เนี่ยเวลาที่จะไปขอกับพ่อของตัวเองนบียะกุบเพื่อที่จะร้องขอให้นบียะกุบเนี่ยหรือพ่อเนี่ยอนุญาตที่จะให้นบียูซุฟไปเล่นด้วยกับพวกเขาเนี่ยนะครับวางแผนแล้วจะขจัดนบียะกุบนะครับบางคนบอกว่าอุกตูลูฆ่าเขานะครับบางคนบอกว่าพ่อไม่ต้องฆ่าเถอะนะครับโยนเข้าไปในบ่อก็พอแล้วนะครับโยนเข้าไปในบ่อแล้วตรงนี้นี่ระหว่างการฆ่ากับลงไปในบ่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้บทเรียนก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราเนี่ยจะทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะครับให้ทำสิ่งที่ดีที่เล็กเพื่อที่เราจะถูกนะครับถูกลงโทษเนี่ยน้อยกว่านะครับอิรติกาบุอัคฟิดดารรัยน์นะครับอัคฟิดดารรัยน์นะครับดังนั้นสำนวนที่เขาไปใช้นะครับลองไปดูเขาพูดยังไงบ้างอายะที่นะครับอายะที่11นะครับเขาบอกว่ายังไงโอ้พ่อของเราพ่อนี่ไม่ไว้ใจเรากันนั้นหรือในตัวยูซุฟให้ยูซุฟไปเล่นกับเราเถิดอินนาละฮูลานาซิฮูนคำว่าลานาซิฮูนดูคำพูดชัยฏอนนี่มันพยายามที่จะปกปั้นคำพูดที่มันดูสวยงามดูหรูเพื่อที่จะให้คนดีนำไปใช้คำพูดเหล่านี้ในการทำความชั่วซุบฮานัลลอฮ์นี่เป็นสิ่งที่เราได้รับจากอายะนี้ก็คือดูคำแรกเขาบอกว่ายังไงแท้จริงแล้วพวกเรานี่เป็นผู้หวังดีต่อเขานะและนาซีฮุนหมายถึงน้องเสเป็นคนที่บริสุทธิ์นะใช้คำที่ดีมากเพื่อที่จะนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะขอนะครับขออนุญาตเพื่อที่จะให้พ่อของตัวเองนี่ยอมรับนะครับคำขอของพวกเขาให้ได้หรือแม้กระทั่งนะครับอายะถัดไปเขาบอกว่ายังไงอัรซิลฮุมะนะปล่อยให้เขาไปเล่นกับเราเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับยัรตะวะยัลอับวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนเมื่อกี้ละนาซิฮูนคำที่สองที่เป็นคำสวยอีกที่ชัยฏอนพยายามที่จะหลอกอัลลอฮ์วันนี้เราก็เหมือนกันชัยฏอนพยายามสรรหาคำที่มันดูสวยๆคำที่ว่าดูแบบน่าเชื่อใจแล้วแต่ปรากฏว่าใช้คำเหล่านั้นไปทำความชั่วไปทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละฮาฟิซูนแปลว่าเราจะเป็นผู้ดูแลเองเราจะดูแลยูซุฟเองพ่อไม่ต้องเป็นห่วงอัลลอฮฺอักบัรนะครับอะไรอีกที่เขาบอกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วคำหนึ่งอายะที่14เขาบอกยังไงกาลูละอินอะกะละฮุซิบุวะนะฮนุอุศบะตุนอินนาอิซัลละคอซิรุนซุบฮานัลลอฮ์หากหมาป่านี่ได้กินเขาไปนี่ทั้งที่พวกเรามีจำนวนมากเนี่ยแสดงว่าพวกเรานี่ไม่มีน้ำยาอัลลอฮ์ใช้คำที่ว่าจะให้พ่อของตัวเองนี่ยอมรับให้ได้บอกว่ายังไงพ่อเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องห่วงเราบริสุทธิ์ใจต่อยูซุฟ2เราจะเป็นผู้ดูแลเอง3พ่อรู้เถอะว่าถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลน้องได้เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยไม่มีน้ำยาในความเป็นพี่อย่างแน่นอนแล้วเข้าซีรุ่นไม่มีเป็นผู้ที่ขาดทุนหมายถึงว่าไม่มีอำนาจอย่างแน่นอนก็คือไม่มีปัญญาในการที่จะดูแลทั้งที่มีจำนวนมากและอายุของที่จำนวนมากของพี่ๆนี่ก็มากด้วยกับนั้นมากยิ่งกว่ายูซุฟซะอีกนะครับนี่คือคำที่ชัยฏอนพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรสแกนพยายามที่จะหลอกล่อเราเนี่ยเพื่อที่จะใช้คำที่สวยหรูในการใช้ไปสู่การฝ่าฝืนปฏิเสธฝ่าฝืนและก็ทำเมาะเสียต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องครับการอิจฉาริษยาเป็นสิ่งที่อันตรายมากทั้งที่นะครับอิสลามห้ามเป็นอย่างมากเราได้บอกไปแล้วว่าอัลฮัสดมันมีความอันตรายเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่านะครับอิยากุมุลฮัสดนะครับฟะอินนัลฮัสดะยะกุลุลฮัสนาตกะมาตะกุลุนนารุอัลฮะฏบะกะมาตะกุลุนนารุอัลฮะฏบะจงระวังจงห่างไกลจากการอิจฉาริษยาเพราะความอิจฉาริษยาเนี่ยมันจะกินความดีที่เราทำไว้ทั้งหมดเลยซุบฮานัลลอฮ์ถามว่าอิบลิสละอ์นะตุลลอฮิอะลัยฮิอิบลิสพี่น้องรู้จักไหมอิบลิสในเรื่องราวของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้อิบลิสนะครับทำการสุญูดต่อนบีอาดัมสุญูดอิห์ติรอมให้แก่นบีอาดัมแต่เขาสุญูดไหมครับไม่สุญูดทั้งที่มีบางริวายะห์บอกว่าอิบลิสเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นนะครับเป็นมลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เนื่องด้วยกับเขาปฏิเสธคำสั่งเนี่ยถือเป็นอิบลิสเป็นชัยฏอนซึ่งมีความหมายว่าห่างจากความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาหรือห่างจากสัจธรรมที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการนะครับอิบลิสบอกว่าอย่างไงอิจฉาเกิดมาจากอะไรครับอิบลิสที่มันไม่ยอมก้มกราบสุญูดต่อนบีอาดัมกอละคอลักตานีมินนารวะคอลักตะฮูมินตีนพระองค์ทรงสร้างฉันมาจากไฟแต่สร้างเขามาจากดินจะให้ฉันไปสุญูดต่อเขาได้อย่างไร
นะครับอิจฉาริษยาที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สั่งใจให้ فسجد الملائكة كلهم أجمعين إلا إبليس มลาอิกะฮ์ทุกนะครับทุกคนเนี่ยนะครับมลาอิกะฮ์ทุกอะไรดีจะเรียกนะครับสรรพนามนะครับสุญูดต่อนบีอาดัมหมดยกเว้นอิบลิสอะบาวัสตักบารวะกานะมินัลกาฟิรินปฏิเสธศรัทธาและยิ่งยโสตะกับบรถือเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ซุบฮานัลลอฮ์ดังนั้นการอิจฉาริษยาพี่น้องมันเป็นการงานมันเป็นคนลักษณะมันเป็นการงานของหัวใจแบบอย่างของผู้ปฏิบัติเนี่ยอัลลอฮ์มันนำไปสู่การฆ่านะครับโดยเฉพาะในเรื่องของลูกของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามฮาบิลกอบิลก็คือมาจากการอิจฉาริษยาจนนำไปสู่การฆ่าเหมือนกันนะครับดังนั้นในเรื่องราวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องด้วยกับพี่ๆนี่อิจฉานบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจนนำไปสู่การฆ่าซุบฮานัลลอฮ์อันตรายมากอิยากุมจนกระทั่งอิบลิสเองเนี่ยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะทำดีมากแค่ไหนภักดีต่ออัลลอฮฺตะอาลาไม่แค่ไหนแต่เนื่องด้วยกับมีอัลฮัสดมีความอิจฉาริษยาจนนำไปสู่ความเป็นอิบลิสของมันเนี่ยความตะกับบรของมันเนี่ยการงานของมันก็ไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้วนะครับไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้วที่มันเนี่ยจะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งขอเพียงแค่ว่าขอให้มีชีวิตเพื่อที่จะหลอกลวงลูกหลานนบีอาดัมจนกระทั่งวันกิยามะฮ์ดังนั้นในซูเราะห์นะครับซูเราะห์ยูซุฟนะครับหลังจากที่นบียูซุฟมองเห็นความฝันเห็นถึงดวงดาว11นะครับ11ดวงนี่แล้วก็ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ทำการสุญูดลีซาจีดีนนะครับและไปบอกพ่อของตัวเองพ่อของตัวเองบอกว่ายังไงนะครับพ่อของตัวเองบอกว่าละตักซุสรุยากะอะลาอิควะติกจงอย่าได้บอกเล่าความฝันของเจ้าเนี่ยให้กับพี่น้องของให้พี่ๆของเจ้าเลยนะครับอย่าได้บอกนะครับความฝันอย่าได้บอกความฝันนี้ให้กับนะครับให้กับพี่ๆของพวกเจ้าเลยนะครับตรงนี้นี่นะครับเราได้บทเรียนเราตะดับบทเราใคร่ควรทำไมถึงยากูบอะลัยฮิสสลามพ่อของนบียูซุฟเนี่ยบอกว่าละตักซุสรุยากะอย่าไปเล่าความฝันตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงประสบการณ์ของผู้ที่เป็นพ่อแล้วก็รู้ดีว่านะครับการที่ลูกของตัวเองคนหนึ่งหรือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามหรือคนหนึ่งเองได้รับเนือมะห์ได้รับสิ่งดีงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเราต้องดูด้วยเราต้องพิจารณาด้วยนะครับว่าความดีงามนี้หรือสิ่งความดีที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมีความจำเป็นมากแค่ไหนในการที่เราจะไปบอกต่อให้กับคนอื่นนะครับดังนั้นตรงนี้นี่นบียะกูบได้บอกให้กับนบียูซุฟทางการปกปิดความฝันของตัวเองเราได้บทเรียนก็คือวิธีการป้องกันจากการโดนอิจฉาจากคนอื่นเพราะไม่ใช่ทุกเนืมัดไม่ใช่ทุกความเมตตาที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราสามารถบอกให้กับคนอื่นได้โดยเฉพาะกับคนที่เราต้องดูเราต้องสังเกตหรือบางครั้งเรารู้ด้วยซ้ำว่าคนนั้นเนี่ยอิจฉาเราไม่ชอบเรามักจะอิจฉาเราเนี่ยเนืมัดนี้ที่เราได้รับไม่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะไปบอกต่อบ้านคนข้างๆหรือบ้านหรือเพื่อนของเราเนี่ยชอบอิจฉาเราในการที่เราได้สิ่งที่ดีได้งานที่ดีได้เงินเดือนที่เยอะได้รถใหม่ได้บ้านใหญ่โตเนี่ยวันหนึ่งเราได้รถใหม่สมมติได้รถใหม่แล้วเราไปบอกเนี่ยทั้งที่เรารู้อยู่แล้วเพื่อนของเราเนี่ยนะครับอิจฉาริษยาหรือแม้กระทั่งการโอ้อวดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ส่งเสริมในศาสนาอิสลามเพราะมันอาจจะนำไปสู่การอัลฮัสดแปลว่าอะไรครับพี่น้องอัลฮัสดหมายถึงนะครับตะมันนานะครับตะมันนีซาวาลินนิอมะฮ์อันิลมุนอามีอะลัยฮิวะลาลัมตันตะกิลลิลฮาซิดีก็คือพยายามที่จะขจัดคนหนึ่งเนี่ยพี่น้องได้รับความเมตตาใช่ไหมได้รับเนืมัดจากอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วเราไปคิดอิจฉาเขาพยายามที่จะทำยังไงที่จะขจัดเนืมัดที่เขาได้รับนั้นให้หายไปนะครับให้หายไปซึ่งมันจะแตกต่างจากอีกคำหนึ่งในภาษาอาหรับที่เราเรียกว่าริบตะนะครับการอิจฉาอีกรูปแบบนึงคือริบตะเหมือนที่ท่านนบีบอกว่าละฮัซดะอิลลาฟินนะตัยจะไม่มีการอิจฉายกเว้นสองกลุ่มคนหนึ่งเขามีทรัพย์สินเยอะและเขาบริจาคแล้วเราอิจฉาเขาอยากจะมีทรัพย์สินเยอะด้วยและจะทำการบริจาคเหมือนเขาด้วยและอีกคนหนึ่งเนี่ยเขามีการอ่านอัลกุรอานที่ไพเราะนะครับมีการอ่านที่เชี่ยวชาญนะครับแม่นยำในการอ่านอัลกุรอานนี่ไพเราะมากอ่านทั้งกลางวันกลางคืนอานะอัลไลวันนะฮะจนกระทั่งอยากจะมีเสียงเพราะเหมือนเขาด้วยหมายถึงว่าเห็นคนหนึ่งมีสิ่งที่ดีแล้วเราอยากจะมีด้วยแต่ไม่ได้ไปขจัดสิ่งที่ดีที่อยู่ในตัวเขาอันนี้เขาเรียกว่าริบตะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสามารถที่จะทำการอิจฉาแบบนี้ได้แต่อิจฉาที่
อัลมัซมูมที่ไม่ส่งเสริมที่มันน่ารังเกียจที่มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในศาสนาอิสลามก็คือการอิจฉาที่พยายามที่จะขจัดเนืมัดให้หายไปจากคนดังกล่าวพี่น้องครับนะครับนี่คือบทเรียนนะครับเป็นเคล็ดลับเป็นวิธีการที่นบียะกูบได้สอนเราว่าบางครั้งเราต้องมีวิธีการปกป้องตัวเองจากการโดนอิจฉาริษยาแบบไหนล่ะเมื่อเราได้รับความเมตตาเนืมัดบางอย่างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยจงอย่าได้ไปบอกกับคนอื่นเพราะไม่ใช่เนืมัดที่เราจะบอกให้กับคนอื่นได้นะครับเราต้องรู้และต้องประเมินได้ว่าเวลาไหนที่เราควรปกปิดเนืมัดความดีที่เราได้รับสิ่งดีงามที่เราได้รับจากอัลลอฮฺตะอาลาและเวลาไหนที่เราสามารถบอกได้โอเคบอกได้ไม่เป็นไรแต่เวลาไหนที่มันไม่สมควรเนี่ยที่มันอาจจะนำไปสู่ความอันตรายต่อตนเองได้เช่นเหมือนกับที่นบียูซุฟไปบอกเล่าพ่อของตัวเองบอกว่าละตักซุสรุยากะอะลาอิควะติจงอย่าได้อิควะติกะจงอย่าได้บอกเล่านะครับความฝันนี้ของเจ้าเนี่ยให้กับพี่น้องของเจ้าเนี่ยฟะยะกีดูละกะไกดาเพราะพวกเขาจะวางแผนร้ายแก่เจ้าแท้จริงแล้วชัยฏอนมันเป็นศัตรูชัดแจ้งสำหรับมนุษย์นบียะกูบรู้แล้วเราก็เหมือนกันครับบางทีเนี่ยเรามีสิ่งที่ดีงามเยอะแยะเราอยากจะบอกกับคนอื่นแต่บางครั้งมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับตกอยู่ในความอันตรายเนื่องด้วยกับคนที่เราไปบอกนั้นเขาอิจฉาริษยาเราประเด็นที่3ที่เราได้รับนะครับหลังจากที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับถูกทิ้งในอัลจุบฟิฆอยาบะติลจุบนะครับในบ่อน้ำร้างอัลลอฮฺอักบัรนะครับจนกระทั่งกลับไปในค่ำคืนนั้นเนี่ยพี่น้องของเขานะครับกลับไปในสภาพที่นะครับในสภาพที่ร้องไห้นะครับในสภาพที่ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เพื่อที่จะให้พ่อของตัวเองเนี่ยเชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะเชื่อกับข้ออ้างที่พวกเขาจะบอกกับพ่อของตัวเองกับสาเหตุของตัวเองเนี่ยทำไมวะจาอูอะบาฮุมอิชาอัยยะบกุนไปหาพ่อตัวเองหลังจากที่ทิ้งแล้วนะครับวางแผนแล้วนะครับเขาก็คิดว่าจะทำยังไงนะจะบอกเหตุผลอย่างไรนะให้กับพ่อของตัวเองทราบว่าทำไมยูซุฟไม่กลับมาพร้อมเรานะครับมีคนหนึ่งจากพวกเขาเนี่ยบอกว่าเอาแบบนี้ด้วยกันเราเอาข้ออ้างที่พ่อเคยบอกก่อนหน้านี้ว่าพ่อเนี่ยจะไม่ยอมกลัวว่าถ้าปล่อยไปแล้วเนี่ยยูซุฟพวกเจ้าเล่นอยู่สนุกสนานอยู่แต่อาจจะมีหมาป่าเนี่ยมากัดกินยูซุฟโดยที่พวกเราไม่รู้ตัวพ่อเคยบอกก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะอนุญาตให้ไปนะครับก่อนที่จะอนุญาตให้ไปพี่น้องคนนี้เขาบอกว่าเอาคำอ้างนี้ไปเลยนะครับเอาคำอ้างของพ่อที่เคยระวังเนี่ยไปใช้เลยจนในที่สุดพวกเขาก็เห็นพ้องกันและหาวิธีทางที่จะทำยังไงนี่บางทีข้ออ้างเหล่านี้เนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับพ่ออาจจะไม่เชื่อนะครับพ่ออาจจะไม่เชื่อก็ได้จะทำยังไงล่ะนะครับจะทำยังไงก็จำเป็นที่จะต้องกุเรื่องขึ้นมานะครับโดยเฉพาะการเอาแกะนี่มาเชือดแล้วก็เอาเลือดเนี่ยไปติดคราบไปป้ายที่เสื้อของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามและก็จะกลับไปหาพ่อซึ่งในอายะห์ตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งผมเองก็แปลกใจนะว่าทำไมไปเล่นช่วงกลางวันและทำไมต้องกลับอิชาอัยยะบกุนนะครับวะจาอูอะบาฮุมอิชาอัยยะบกุนกลับมาช่วงเวลาอิชาเวลากลางคืนเนี่ยเล่นในสภาพที่ร้องห่มร้องไห้ซึ่งในอายะห์นี้นี่บ่งบอก2เหตุผลที่พวกเขาพยายามที่จะทำมันเพื่อที่จะให้พ่อของตัวเองเนี่ยรับฟังแล้วก็เชื่อนะครับคำกล่าวอ้างที่พวกเขาบอกที่จะบอกให้กับพ่อของตัวเองประเด็นแรกนะครับการที่พวกเขากลับไปในสภาพที่ร้องห่มร้องไห้อิชาอัยยะบกุนกลับไปช่วงที่อิชานะครับช่วงกลางคืนเนี่ยเพื่อที่จะบ่งบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้ใช้เวลาส่วนมากแล้วในช่วงกลางวันเพื่อที่จะให้พ่อของตัวเองคิดว่าพวกเขาเนี่ยก่อนที่จะกลับเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะกลับง่ายๆหรอกยูซุฟหายทั้งทีนี่แน่นอนว่าพี่ของพวกเขาเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งวันเพื่อที่จะพยายามหาตัวของนบียูซุฟก่อนที่จะกลับมาในสภาพที่ร้องห่มร้องไห้เพื่อที่จะเสแสร้งและก็ให้พ่อของตัวเองเชื่อในเหตุผลที่บอกว่านบียูซุฟถูกหมาป่าเนี่ยกัดกินไปซุบฮานัลลอฮ์นะครับนี่คือเรื่องราวที่เขากุขึ้นมาแต่ท่านนบียะกูบอะลัยฮิสสลามนะครับเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นนบีเป็นคนที่มีประสบการณ์นะครับเป็นคนที่มีประสบการณ์รู้ดีว่าหมาที่มันกัดเนี่ยหมาป่าที่มันกัดเนี่ยนะครับถ้ามันจะกัดเนี่ยมันจะกัดจนกระทั่งเสื้อของคนหนึ่งที่มันโดนกัดเนี่ยมันไม่กลับมาในสภาพที่ไม่ฉีกขาดอย่างแน่นอน
เพราะเวลาทุกครั้งที่มันกัดนะครับคนเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะต้องทำให้มันกรีดทำให้เสื้อเนี่ยขาดแต่นี่ไม่มีเลยเสื้อมาในสภาพที่ดีแต่มีคราบเลือดและคราบเลือดเองเนี่ยนบียะกูบอะลัยฮิสสลามก็สามารถที่จะแยกได้ว่าอันไหนมันคือคราบเลือดนะครับของสัตว์อันไหนคือคราบเลือดของมนุษย์ซุบฮานัลลอฮ์นะครับกลับมาในสภาพที่พยายามที่จะหลอกลวงนะครับพ่อของตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยถูกโยนเข้าไปในบ่อน้ำจนกระทั่งนะครับมีกองคาราวาเนี่ยเดินทางมาแล้วก็แวะพักแล้วก็ได้ตักน้ำเนื่องด้วยกับต้องการที่จะพักแล้วก็ต้องการที่จะดื่มน้ำนะครับขจัดความกระหายของตัวเองคนเดินทางเองแล้วก็พาหนะที่ใช้เดินทางจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยก็เจอนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามตักน้ำขึ้นมาแล้วปรากฏว่านะครับขันน้ำเนี่ยที่ดึงขึ้นมาจากบ่อน้ำนั้นเนี่ยเพื่อจะตักน้ำเนี่ยมีน้ำหนักที่หนักผิดปกติจนกระทั่งในที่สุดนะครับก็กล่าวว่านะครับบุชรอฮาซากุลามนะครับเจอเด็กคนหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเด็กคนนี้เนี่ยไปซ่อนในกองคาราวานนั้นเดี๋ยวก็ตั้งเข้าไปในเมืองและประกาศขายนะครับประกาศขายซึ่งเป็นทาสประกาศขายแล้วก็คนที่ซื้อก็คืออัลอาซีซซึ่งอัลอาซีซเองเนี่ยผู้ว่าเมืองอียิปต์ในสมัยนั้นเขาก็มีความเฉลียวฉลาดในการที่จะดูสังเกตความฉลาดแล้วก็หน้าตาบวกกับหน้าตาดีของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งในท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินซื้อนะครับนบียูซุฟแล้วก็เข้าไปอยู่ในราชวังของเขานะครับไปอยู่ในบ้านของเขาอยู่ในบ้านของเขาแล้วก็ไปบอกกับภรรยาของตัวเองนั่นก็คือซุไลคอไปบอกกับภรรยาของตัวเองนะซุไลคอนี่บอกว่าจงดูแลอัคริมีมัสวานะครับจงดูแลเด็กคนนี้เนี่ยให้ดีที่นอนของเขาเนี่ยดูแลให้ดีอัลลอฮ์ตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่มีปัญหามากความผิดพลาดของอัลอาซีซตรงนี้เป็นข้อความผิดพลาดของเขาเลยที่เขาเนี่ยนะครับไม่มีความรอบคอบมอบหมายให้กับภรรยาตัวเองที่เป็นสตรีที่เป็นผู้หญิงให้ดูแลเด็กคนหนึ่งโดยเฉพาะเด็กอย่างท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามที่มีหน้าตาดีมีความเฉลียวฉลาดจนท้ายที่สุดนำมาซึ่งฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างชายกับหญิงคนหนึ่งที่เมื่อใดที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเมื่อใดก็ตามที่ไม่มีชายหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้วยกันยกเว้นนะครับคนที่สามก็คืออัชชัยฏอนคนที่สามคือชัยฏอนครับนี่คือข้อผิดพลาดของอัลอาซีซที่มอบหมายให้กับภรรยาของตัวเองเนี่ยดูแลนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจนเกิดบททดสอบนะครับจนเกิดบททดสอบนั่นก็คือนะครับภรรยาของอัลอาซีซหรือซุไลคอเนี่ยหลงเสน่ห์ความหล่อนะครับของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจนนำมาซึ่งอยากที่จะผิดประเวณีทำไม่ดีไม่ร้ายกับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามพี่น้องครับระหว่างบททดสอบกับการที่ก่อนหน้านี้นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามถูกพี่น้องของตัวเองเนี่ยทิ้งลงไปในบ่อกับบททดสอบที่เมื่อมาอยู่ในบ้านของนบีไม่อยู่ในบ้านของอัลอาซิซจนกระทั่งเนี่ยโดนผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาของเจ้านายของตัวเองพยายามที่จะข่มขืนจนกระทั่งนบียูซุฟหนีไปที่ประตูฟัสตะบะกัลบาบทั้งสองคนนบียูซุฟโดยเฉพาะเนี่ยพยายามที่จะวิ่งหนีไปที่ประตูซึ่งตรงนี้นี่นะครับได้รับบทเรียนเหมือนกันการที่เรานั้นนะครับจะห่างไกลจากฟิตนะห์สังเกตคำว่าฟัสตะบะกัลบาบทั้งสองคนเลยนะโดยเฉพาะนบียูซุฟเนี่ยรีบในการที่จะวิ่งหนีไปที่ประตูเพื่อที่จะออกทั้งที่นะครับประตูก่อนนั้นเนี่ยซุไลคอปิดหมดแล้วแต่นบียูซุฟพยายามที่จะหนีออกห่างนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้นบียูซุฟบอกกอละมาอัลลอฮ์ขอความคุ้มครองจากอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วแต่ไม่เพียงเท่านั้นก็รีบหนีไปที่ประตูฟัสตะบะกัลบาบซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้บทเรียนนะครับเราได้บทเรียนข้อหนึ่งก็คือจำเป็นอย่างยิ่งในโลกดุนยานี้ในการที่เราใช้ชีวิตอยู่มันมีสถานที่ที่ดีและมีสถานที่ที่ไม่ดีโดยเฉพาะสถานที่ไม่ดีที่มันเต็มไปด้วยฟิตนะห์อายะตรงนี้นบียูซุฟพยายามที่จะวิ่งหนีไปที่ประตูซึ่งเป็นบทเรียนให้เราทราบว่าสมควรอย่างยิ่งเมื่อใดก็ตามก็แล้วแต่ที่เราเดินทางไปที่ไหนไปอยู่ที่ไหนที่เราคิดว่าสถานที่นี้นี่มันอาจจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยฟิตนะห์เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องรีบหนีออกจากสถานที่นั้นเพราะบางทีการที่เราไปอยู่เราไปร่วมอยู่เราไปเข้าไปอยู่ในสังคมที่มันเต็มไปด้วยฟิตนะห์มันอาจจะส่งผลให้เรานั้นไปสู่การกระทำที่มอซิยะห์หรือฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันกับนบียูซุฟอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านบอกแล้วทำแล้วนะครับแต่ว่ากัลต่ออัลเลาะห์ตะอาลากอละมาอัลลอฮ์ขอความห่างไกลอย่างเดียวไม่พอแต่ปฏิบัติเอามูลเหตุที่จะทำให้ตัวเองรอดพ้นจากฟิตนะห์ด้วยกับการรีบหนีไปที่ประตู
ฟัสตะบะกัลบาบรีบหนีไปตัวประตูเพื่อที่จะขจัดตัวเองเนี่ยให้รีบออกห่างจากสถานที่ที่เต็มฟิตนะห์มากที่สุดซุบฮานัลลอฮ์ดังนั้นพี่น้องครับประเด็นที่สองประเด็นที่ถัดไปที่เราจะได้รับก็คือระหว่างบททดสอบที่นบียูซุฟได้รับจากพี่น้องของตัวเองที่ทิ้งไปในบ่อกับบททดสอบนี้เนี่ยนะครับบททดสอบสตรีในบ้านของเจ้านายของตัวเองเนี่ยสองบททดสอบนี้อันไหนที่เป็นบททดสอบที่หนักกว่าและเป็นบททดสอบที่ได้รับผลบุญมากกว่าสำหรับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอันนี้เป็นสิ่งที่เราตะดับบทเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราสามารถไข้ควรเลยตั้งคำถามกับตัวเองว่าอ้าวก่อนหน้านี้นบียูซุฟก็ถูกบททดสอบนะครับจากอยู่กับพ่อดีๆเนี่ยนะครับก็ไปสู่ในบ่อพอบ่อแล้วเนี่ยก็มาเป็นทาสอยู่ในบ้านของเจ้านายเนี่ยแล้วโดนนะครับฟิตนะห์ที่สองบททดสอบที่สองถามว่าอันไหนที่มันหนักกว่ากันอันไหนที่มันหนักกว่ากันระหว่างถูกบททดสอบที่ตัวเองถูกทิ้งในบ่อกับบททดสอบที่โดนผู้หญิงกำลังที่จะข่มขืนตัวเองเป็นผู้หญิงที่เป็นภรรยาของเจ้านายแล้วสภาพแวดล้อมตอนนั้นเนี่ยอัลลอฮ์นะครับอุลามะบอกว่ายังไงบททดสอบที่สองคือหนักหน่วงและได้รับผลบุญมากกว่าสำหรับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเพราะอะไรครับเพราะบททดสอบที่สองการที่ซุลัยฆอปิดประตูบ้านหมดสามีของตัวเองไม่อยู่ปิดประตูบ้านหมดและก็อยู่2-2ระหว่างนบียูซุฟกับตัวเองเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ลำบากไหมสำหรับนบียูซุฟลำบากเพราะแวดล้อมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอำนวยไปหมดแล้วผู้หญิงก็ต้องการเองนะครับต้องการเองหมายถึงว่ายอมนะครับยอมถ้าจะให้นบียูซุฟเนี่ยข่มขืนก็ได้ไม่เป็นไรยอมผู้หญิงต้องการปรารถนาเองสองไม่มีคนเห็นแล้วสามประตูปิดหมดแล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าถ้านบียูซุฟอยากจะนะครับมีหรือร่วมประเวณีกับซุลัยฆอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอำนวยไปหมดแล้วแต่ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเลือกความรักของตัวเองที่มีต่ออัลลอฮ์นะครับความรักของตัวเองที่มีต่ออัลลอฮ์ซึ่งมีอายะที่บอกว่านบียูซุฟเนี่ยไม่ต้องการหนึ่งก็คือสาเหตุที่จะขจัดตัวเองนะครับปัจจัยบางอย่างที่สามารถขจัดนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามให้ออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ได้นี่มันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลานึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลากอละมะอาซัลลอฮ์ทำไมนบียูซุฟถึงรอดจากการจะถูกข่มขืนโดยซุลัยฆอเพราะอะไรมันมีปัจจัยอะไรหนึ่งเลยก็คือกอละมะอาซัลลอฮ์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลาตักวาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ตะอาลาสามให้เกียรติต่อผู้ที่เป็นนายของตัวเองสามีของซุลัยฆอเนี่ยเป็นคู่ที่มีบุญคุณต่อนบียูซุฟมากซื้อนบียูซุฟนะครับในตลาดเนี่ยและก็นำมาอยู่สถานที่ที่มีเกียรตินะครับเป็นบ้านของผู้ว่าเมืองอียิปต์เนี่ยนะครับนบียูซุฟบอกว่าฉันไม่มีทางที่จะนะครับอะไรนะเขาเรียกทำลายบุญคุณของเจ้านายของตัวเองอย่างแน่นอนสามปกป้องตัวเองจากการอาธรรมรีบในการที่จะปกป้องอีหม่านของตัวเองรีบเลยฟัสตะบะกัลบาบรีบในการที่จะปกป้องอีหม่านรีบออกห่างจากสิ่งที่ทำให้อีหม่านของตัวเองนี่มีปัญหานี่คือปัจจัยที่ทำให้นบียูซุฟรอดจากการกระทำที่อันตรายนี้ได้ฟิตนะห์นี้ได้การฝ่าฝืนที่ซินานี้ได้นะครับหนึ่งเลยจำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้เกียรติเจ้านายที่เป็นบุญคุณต่อเขาสามปกป้องตนเองจากการกระทำที่อาธรรมและสี่รักษาอีมานที่อัลเลาะห์ตะอาลามอบให้กับตัวเองซุบฮานัลลอฮ์นะครับดังนั้นบททดสอบการที่นบียูซุฟเนี่ยถูกทดสอบจากซุลัยฆอนี่หนักหน่วงมากเพราะบรรยากาศมันให้ไปหมดแล้วมันจะต่างกับบททดสอบตอนที่ตัวเองถูกทิ้งในบ่อเนี่ยเพราะมันไม่มีทางเลือกแล้วยกเว้นต้องซอบัรอย่างเดียวนะครับต้องซอบัรอย่างเดียวเพราะมันไม่มีทางเลือกแล้วเพราะพี่ของตัวเองโยนเข้าไปแล้วนี่ไม่มีทางที่จะทำยังไงแล้วแต่นี้นี่ถามว่ามันมีทางเลือกเยอะจะทำก็ได้จะหนีก็ได้แต่อันนู้นนี่ไม่มีทางแล้วถูกโยนไปแล้วนะครับดังนั้นบททดสอบจากการที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามถูกทดสอบจากภรรยาของอัลอาซีซเนี่ยมันหนักหน่วงสำหรับนบียูซุฟมากและมีผลบุญที่มากเช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮฺอักบัรนะครับถัดไปเลยนะครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับมันมีเรื่องราวยาวนะครับเราจะตะดับบทแต่เราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยเยอะนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามหลังจากที่นะครับมีพี่น้องถามเข้ามาว่าตกลงแล้วนบียูซุฟการที่นะครับเข้าคุกไปเนี่ยสาเหตุที่ทำให้เข้าคุกไปเนี่ยนะครับเป็นเพราะอะไร
ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเล่ห์เหลี่ยมของคนที่เป็นผู้หญิงมากอินนะกัยดะกุนนะอัซีมอินนะกัยดะกุนนะอัซีมซึ่งเล่ห์เหลี่ยมมันยาของผู้หญิงนี่อันตรายมากอัลลอฮฺอักบัรอัยยูฮาริจัลโอบรรดาผู้ชายทั้งหลายสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้กับพี่น้องเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะสังคมในปัจจุบันเนี่ยอัลลอฮ์มันตรงตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกจริงๆเพราะนบีบอกว่ายังไงมาตะรักตุشيئا أضر ما تركت فتنة أضر على الرجال من أمتي إلا من فتنة النساء أو كما قال صلى الله عليه وسلم ท่านนบีบอกว่าฉันไม่ได้ละทิ้งฟิตนะห์ใดที่มันเลวร้ายยิ่งสำหรับผู้ชายในประชาชาติของฉันเนี่ยยกเว้นฟิตนะห์ผู้หญิงซุบฮานัลลอฮ์ฟิตนะห์ผู้หญิงครับนะครับวันนี้อัลลอฮ์ผู้หญิงเราต้องยอมรับว่ามีจำนวนมากแล้วเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าการเลี้ยงลูกผู้หญิงนี่มันเป็นสิ่งที่ยากมากเป็นสิ่งที่ยากมากเพราะไม่อย่างนั้นแล้วท่านนบีก็คงไม่บอกหรอกถึงความประเสริฐของคนที่เขาเลี้ยงลูกผู้หญิง2 คนอย่างดีเป็นคนที่ดีเป็นซอลิฮะเนี่ยเขาจะได้ผลบุญที่มหาศาลนบีคงไม่บอกหรอกเพราะการเลี้ยงลูกผู้หญิงเนี่ยอัลลอฮ์โดยเฉพาะการเลี้ยงลูกผู้หญิงให้มันเป็นสตรีที่ซอลิฮะสตรีที่พำนักในบ้านไม่ออกนอกบ้านยกเว้นจำเป็นเนี่ยนะครับสตรีที่มีความวะเราะห์ความตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในวันนี้อัลลอฮ์บางการอยู่ในบ้านมันก็ไม่ปลอดภัยพี่น้องลูกของเราที่มันอยู่ในบ้านลูกสาวของเราที่มันอยู่ในบ้านวันนี้เนี่ยเราอย่าได้การันตีว่าการที่ลูกสาวของเราไม่ได้ออกไปเนี่ยเขาจะทำสิ่งที่ดีบางทีฟิตนะห์ในบ้านโดยเฉพาะมือถือโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ในวันนี้ TikTok ก็ดี Instagram ก็ดี Facebook ก็ดีวะลียาซุบิลลาฮิมินซาลิกดังนั้นอัยยูฮัรริญาลผู้ชายทั้งหลายจงดูแลตัวเองจงห่างไกลจากฟิตนะห์ที่ท่านนบีเคยบอกแล้วว่าฟิตนะห์อันตรายสำหรับพวกคุณนั่นก็คือฟิตนะห์ผู้หญิงอย่าได้นี่คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็โดนเหมือนกันนะครับจากฟิตนะห์นะครับจากฟิตนะห์ผู้หญิงจนกระทั่งในท้ายที่สุดนะครับผู้หญิงเขาบอกยังไงนะครับ อายะกุรอานบอกว่ายังไงนะครับหลังจากที่นะครับผู้หญิงคนนี้นี่ไม่สามารถที่จะทำอะไรนบียูซุฟได้นะครับไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วคิดที่จะแก้แค้นนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามไม่พอใจนบียูซุฟทำไมถึงไม่ตอบสนองความต้องการของเธอทั้งที่เธอนี่จัดทุกอย่างแล้วบ้านปิดแล้วคนไม่มีแล้วนะครับยั่วยวนอะไรก็แล้วทำไมถึงไม่ยอมโกรธแค้นมากจนกระทั่งต้องมีการตัดสินคดีตกลงใครกันแน่ไปใส่ร้ายป้ายสีว่านบียูซุฟเนี่ยคิดที่จะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอจนกระทั่งนะครับในท้ายที่สุดจำเป็นที่จะต้องมีการเช็คนะครับจะต้องมีการเช็คจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะพิจารณาว่าใครกันแน่ที่โกหกนะครับใครกันแน่นี่ที่โกหกโดยมีการพิสูจน์ในเรื่องของเสื้อผ้าเพราะอย่าลืมว่าอายะก่อนหน้านี้ที่เราอ่านเมื่อกี้นี่ฟัสตะบะกัลบาบทั้ง2นี่ได้หนีโดยเฉพาะนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามหนีไปที่ประตูนะครับดังนั้นจะมีการพิสูจน์ซึ่งอัลอาซีซเองก็รู้แหละก็เชื่อแหละความสัตย์จริงของนบียูซุฟและความปลิ้นปล้อนของภรรยาของตัวเองก็รู้แหละแต่ต้องการพิสูจน์นะครับว่าอินกานะกอมิซุฮุกุดดะมินดุบุรินฟะกะซะบัตวะฮุวะมินัสซอดิกีนพิสูจน์ที่เสื้อดูที่เสื้อที่ถ้าว่าเสื้อนี่นะครับหากเสื้อของเขาของนบียูซุฟนี่ขาดด้านหน้าแสดงว่าเธอย่อมพูดจริงส่วนเขาเนี่ยอยู่ในหมู่โกหกหมายถึงว่านบียูซุฟโกหกแต่ถ้าหากว่าเสื้อของนบียูซุฟขาดด้านหลังแสดงว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยโกหกปลิ้นปล้อนนะครับและเป็นคนที่พยายามคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับนบียูซุฟเองซึ่งนบียูซุฟเองสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือนะครับมีความหล่อนะครับมีหน้าตาที่ดีมีความเฉลียวฉลาดนะครับมีความเฉลียวฉลาดมากนะครับพวกผู้หญิงในเมืองเนี่ยต่างกล่าวกันว่าภรรยาของผู้ว่าได้ยั่วยวนคนรับใช้ของเธอแน่นอนเขาได้ทำให้เธอหลงรักแท้จริงแล้วเราได้เห็นเธออยู่ในการลงผิดผู้หญิงเองก็รู้นะครับว่าภรรยาของอัลอาซีซนี่หลงนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามแล้วนะครับจนกระทั่งมีอายัดบอกหลังจากนั้นบอกว่ายังไงฟะลัมมารออัยนะฮูอักบัรนะฮูวะกัตตะนะอัยดียะฮุนนะนะครับเมื่อพวกเธอได้เห็นเขาเห็นนบียูซุฟเนี่ยต่างก็ตกตะลึงต่อนบียูซุฟจนกระทั่งมีดเนี่ยได้เฉือนมือของพวกเธอเองและกล่าวว่าเป็นไปได้นี่มันไม่ใช่มนุษย์แล้วมาฮาซาบัชรอนี่ไม่ใช่มนุษย์นะครับอินฮาซาอิลลามะละกุนกะรีมมันเป็นมลาอิกะฮ์แล้วทำไมหล่อถึงขนาดนี้จนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยอัลลอฮ์นบียูซุฟเนี่ยนะครับถูกข้อรหาว่า
ต้องเข้าคุกนะครับต้องเข้าคุกโดยผู้หญิงคนนี้ซึ่งมีคนถามว่าตกลงแล้วนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนี่เข้าคุกเพราะดุอาของตัวเองที่ขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาว่ากอลารับบิสซิจนิอะฮับบะอิลัยยะนะครับรับบิสซิจนอะฮับบะอิลัยยะเนี่ยการคุกเนี่ยอะฮับบุอิลัยยะกอลารับบิสซิจนอะฮับบุอิลัยยะดุอานี้เนี่ยเป็นดุอาจากนบียูซุฟเองที่ขอตกลงแล้วการที่สาเหตุทำให้นบียูซุฟเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยเป็นเพราะซุลัยคอเนี่ยไปสร้างข้อหาหรือเป็นเพราะดุอานะครับหรือเป็นเพราะดุอาดังนั้นทั้งสองครับทั้งสองนะครับซุลัยคอพยายามที่จะเอานบียูซุฟเข้าตารางให้ได้จนกระทั่งนบียูซุฟรู้ว่าตัวเองต้องเข้าคุกนี่ก็เลยขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาโอ้อัลลอฮ์กอลารับบิสซิจนุอะฮับบุอิลัยยะแท้จริงแล้วเนี่ยคุกเป็นสิ่งที่รักยิ่งสำหรับฉันมากกว่าในสิ่งที่พวกเธอเนี่ยเชิญชวนฉันไปสู่สิ่งนั้นอีกไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรตรงนี้มันได้บทเรียนอะไรครับได้บทเรียนก็คือถ้าในโลกดุนยานี้เราจำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่างการทำบาปการทำบาปที่เป็นบาปใหญ่กับการที่เรานั้นจะต้องถูกลงโทษในทางดุนยาอย่างเดียวแต่ในวันอาคิเราะห์เนี่ยไม่อย่างแน่นอนเพราะเราเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงจากการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพื่อที่จะยอมรับโทษโลกดุนยาเนี่ยให้เราเลือกโทษในดุนยาเหมือนที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามยอมที่จะได้รับโทษในการที่จะต้องไปอยู่ในคุกเนี่ยดีกว่าการที่จะต้องถูกลงโทษที่มันหนักหน่วงที่สุดในวันอาคิเราะห์กาลารับบิสซิจนุอะฮับบุอิลัยยะมิมมายะดอูนนีอิลัยวะอิลลาตัศริฟอันนีกัยดะฮุนนะครับยกเว้นนะครับพระองค์จะไม่ขจัดอุบายของจะไม่พระองค์ไม่ขจัดอุบายของพวกเธอไปจากฉันย่อมโน้มเอียงไปหาพวกเธอและฉันต้องกลายเป็นคนหนึ่งที่โง่เขลาแน่นอนดังนั้นการเข้าไปอยู่ในคุกเข้าอยู่ในคุกครับนะครับเข้าไปอยู่ในคุกอัลลอฮฺอักบัรเข้าไปอยู่ในคุกก็อยู่ในสภาพอยู่ในคุกถามว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอดทนต่ออะไรบ้างครับทำไมในท้ายที่สุดหลังจากที่ออกจากคุกแล้วเนี่ยโดยเฉพาะหลังจากที่จำเป็นที่จะออกจากคุกแล้วก็ไปทำนายฝันของกษัตริย์เนี่ยนะครับจนกระทั่งกษัตริย์ยอมรับเห็นถึงความจริงใจแล้วก็ตกตะลึงกับคำทำนายจนท้ายที่สุดเนี่ยกษัตริย์ว่าไปเรียกตัวนบียูซุฟมานบียูซุฟว่าไม่เอานะครับยกเว้นท่านจะต้องทำการพิจารณาพิพากษาคดีที่ฉันเคยโดนก่อนหน้านี้คดีที่เข้าคุกนี่เพราะอะไรนะครับและนบียูซุฟเองก็มาชาอัลลอฮ์อัคลากของนบียูซุฟตอนที่บอกว่าให้กษัตริย์ทำการพิพากษาทำการพิจารณาคดีของผู้หญิงที่เคยนะครับผู้หญิงที่เคยตัดมือของตัวเองโดยที่ไม่ได้ชื่อภรรยาของกษัตริย์เพราะเป็นการให้เกียรติเพื่อที่จะให้กษัตริย์ไม่เสียหน้าถ้าหากว่านบียูซุฟว่าทำไมกษัตริย์นะครับหมายถึงว่าทำไมคุณนะครับไม่ตัดสินภรรยาของตัวเองก่อนถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันย่อมที่จะทำให้หน้าของนะครับเสียหน้าของนะครับกษัตริย์อย่างนี้แต่นบียูซุฟใช้คำว่าผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยทำไมไม่ตัดสินก่อนคดีของพวกเขาจนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับสิ่งนี้ที่ต้องการเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกไม่ใช่เพราะอะไรหรอกการที่จะให้กษัตริย์ทำการพิจารณาใหม่นะครับสำหรับผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้กษัตริย์รู้ว่าความเป็นจริงแล้วนี่นบียูซุฟไม่ได้ขยานะไม่ได้ทรยศต่อผู้เป็นนายของตัวเองแต่อย่างใดนะครับไม่ได้ทรยศด้วยกับการกระทำผิดลับหลังนะครับกระทำผิดลับหลังกับภรรยาของกษัตริย์ในลับหลังกษัตริย์เนี่ยแต่อย่างไรแต่เพื่อที่จะให้รู้ว่าฉันไม่เคยkhiyaนัตฉันไม่เคยทรยศต่อผู้เป็นนายจนในท้ายที่สุดกษัตริย์ผู้ว่าของเมืองนี่ก็เห็นถึงความสัตย์จริงของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งมอบตำแหน่งให้กับนะครับหลังจากที่ทำนายความฝันในเรื่องของการปลูกในเรื่องของอะไรนะการคลังอาหารข้าวต่างๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดกษัตริย์ก็มอบให้เป็นผู้ว่าการคลังนะครับดูแลเรื่องคลังของประเทศก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นจุดสูงสุดพี่น้องถามว่านบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอดทนกับอะไรบ้างซุบฮานัลลอฮ์นะครับอินนะฮูมัยยัตตักิวะยัศบิรนะครับหรืออีกอายะหนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่านัรฟะอูดะเราะญะอะไรนะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกอย่างไงในอายะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะยกเกียรตินะครับคนที่พระองค์ทรงประสงค์เนี่ยแน่นอนระดับขั้นนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามและแน่นอนว่าหนึ่งในเหตุผลที่นบียูซุฟนะครับถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเกียรติหลังจากที่เจอบททดสอบอย่างมากมายหนึ่งในนั้นก็คือการอดทนพี่น้อง
นะครับการตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาที่มันชัดเจนตั้งแต่แรกจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับและก็การอดทนตั้งแต่ต้นเรื่องราวจนกระทั่งปัจจุบันถามว่าพี่น้องครับอดทนอะไรบ้างในเมื่อเรารู้แล้วว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับอัลลอฮฺบอกว่าอินนาลานุฎิอุอัจรัลมุฮซินีนซึ่งคำว่ามุฮซินีนตรงนี้นะครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเราจะไม่ให้รางวัลของบรรดาผู้ที่กระทำความดีนี่มุฮซินีนเนี่ยสูญหายไปอย่างแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาไม่เคยทำให้หายคนที่ทำดีเนี่ยมันมีผลตอบแทนรออยู่แล้วอัลลอฮฺตะอาลาไม่เคยทำให้สูญหายสูญเปล่านะครับซึ่งอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสทำการตัฟซีรคำว่ามุฮซินีนผู้ที่ทำดีตรงนี้หมายถึงอัลซอบิรีนคนที่อดทนต่ออัลลอฮฺตะอาลาและหนึ่งในนั้นก็คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามที่อดทนตั้งแต่แรกถามว่าอดทนอะไรบ้างในเมื่อเรารู้แล้วคำว่ามุฮซินีนตรงนี้นี่ที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าจะไม่สูญเปล่าเพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกในซูเราะตุซุมัรบอกว่ายังไงอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบแท้จริงแล้วเราจะตอบแทนผลบุญสำหรับคนที่เขาอดทนเนี่ยไม่สามารถนับได้นับไม่ได้คนที่อดทนต่ออัลลอฮฺตะอาลาอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรินอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรินอัลลอฮฺตะอาลาจะอยู่พร้อมกับผู้ที่อดทนอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบไม่มีคำนวณไม่ได้คนที่อดทนนะครับถามว่าในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาจะไม่สูญเปล่าอะไรล่ะคือผลตอบแทนหรือผลตอบแทนของผู้ที่อดทนนะครับจนกระทั่งได้รับขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงเนี่ยอดทนต่ออะไรบ้างหนึ่งเลยครับอดทนตอนอยู่ในบ่อร้างอัลลอฮฺอักบัรอดทนอยู่ในบ่อร้างครับอดทนแค่ไหนพี่ๆของตัวเองหลังจากที่ทิ้งนบียูซุฟในบ่อเนี่ยพ่อนะครับกลับไปร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าพ่อเสแสร้งแล้วเวลาเข้าไปนอนสบายแต่นบียูซุฟนอนยังไงครับไม่รู้ระยะเวลาเท่าไหร่ที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามต้องอยู่ในบ่อร้างนั้นและในสภาพที่เด็กอายุเท่าไหร่ครับพี่น้องลองจินตนาการดูซุบฮานัลลอฮ์นะครับซุบฮานัลลอฮ์นะครับซอบาร์อดทนตอนที่อยู่ในบ่อนั้นอดทนที่สองอดทนตอนที่เป็นทาสนะครับอดทนตอนที่เป็นทาสครับพี่น้องอดทนเป็นทาสอดทนครับรับใช้คนอื่นสามอดทนจากการกระทำที่นำไปสู่ฮารอมโดยเฉพาะการที่อาจจะนำไปสู่ประเวณีอดทนต้องอดทนครับนะครับเพราะอย่าลืมว่าหนึ่งในสิ่งที่ท่านนบีเคยบอกในหะดีษที่รายงานโดยอัลอิมามบุคอรีนบอกว่ายังไงซะบะอะตุนยุซิลลุฮุมุลลอฮุฟิซิลลิฮิยอมะลาซิลละอิลลาซิลลุ7 จำพวกที่เขาจะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์ตะอาลาในวันกิยามะห์โดยที่ไม่มีใครจะได้อยู่นะครับไม่มีร่มเงาใดที่จะเป็นที่นะครับผู้คนเนี่ยนะครับจะได้อยู่ใต้ร่มเงานั้นได้เพื่อที่จะชะลอจากความร้อนในวันกิยามะห์ที่มันจะร้อนใกล้กับศีรษะของเราเนี่ยยกเว้น7 จำพวกนี้ที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นกลุ่มที่ VIP อัลลอฮฺอักบัรและหนึ่งในนั้นก็คือนะครับชายคนหนึ่งที่ผู้หญิงดะทูอิมรออะที่หญิงคนหนึ่งได้เชิญชวนเขาไปสู่ในสิ่งที่ไม่ดีท่านผู้หญิงคนนั้นเนี่ยซาตะมันซิบินวะญะมาลินผู้หญิงที่รวยผู้หญิงที่ดีซุบฮานัลลอฮ์ลองจินตนาการครับพี่น้องถ้าเราถูกบททดสอบนี้เราจะรอดผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่าซุบฮานัลลอฮ์วะลิยาซุบิลลาฮิมินซาลิกให้ห่างไกลและก็ห่างไกลผู้หญิงที่มีฐานะผู้หญิงที่สวยนะครับเชิญชวนผู้ชายคนหนึ่งไปสู่การซินาการทำไม่ดีไม่ร้ายและเขาก็ว่านะครับจงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮาอินนีอัคอฟุลลอฮ์ฉันกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาปฏิเสธสิ่งดังกล่าวเนี่ยคนประเภทนี้เนี่ยจะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ดังนั้นนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ผู้หญิงสวยครับซุลัยขารวยไหมครับรวยนะครับรวยแต่ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามไม่เอากอละมะอาซุลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาอดทนในการที่จะไม่ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นที่รักของตัวเองอดทนประการที่3และอดทนประการที่4ครับพี่น้องคือการอดทนตอนที่อยู่ในคุกอัลลอฮฺอดทนครับอยู่ในคุกสบายหรือเปล่าครับไม่สบายครับอยู่ในคุกนะครับแต่ที่จำเป็นต้องเลือกไปอยู่ในคุกเนี่ยเพื่อต้องการอัลคุลวะการเขาเรียกว่าอะไรนะการโดดเดี่ยวอยู่อย่างเงียบเพื่อที่จะให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ผู้หญิงคนนั้นเพราะเขาบอกเลยเมื่อกี้ว่าถ้าหากว่าพระองค์ไม่ให้ฉันเข้าไปในคุกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าฉันเนี่ยอัลลอฮ์จะตกอยู่กับกระทำที่ฟาฮิชะห์นั้นสิ่งที่ไม่ดีนั่นก็คือการซินาเป็นไปได้ยกเว้นพระองค์เท่านั้นว่าอิลลัตัสริฟอันนีนะครับให้เราเข้าไปเถอะให้เราห่างไกลจากสิ่งดังกล่าวจนกระทั่งอัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับเข้าไปอยู่ในคุกอดทนอีกครับอดทนเหมือนกันเพื่อที่จะให้รอดจากฟิตนะห์ต่างๆนี่คือความอดทนของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอัลลอฮุอักบัรจนในท้ายที่สุดครับพี่น้อง
อันนี้คือประการที่6อะไรบ้างที่ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับอดทนประการที่7นะครับ ประการที่7นะครับหลังจากที่ นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นนะครับให้เป็นอะไรครับให้เป็นผู้ว่าการคลังนะครับจนกระทั่งหนึ่งในคำทำนายฝันที่นบียูซุฟเคยทำนายให้กับกษัตริย์เนี่ยให้กับผู้ว่าการอัลอาซิซเนี่ยนะครับบอกว่ามันจะมีอีก7ปีนะครับที่จะมา7ปีแรกเนี่ยให้รีบปลูกอะไรแล้วก็7ปีข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นยุคที่แห้งแล้งและผู้คนจะลำบากแล้วผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาหารัฐบาลหมายถึงว่าผู้ว่าหรือการคลังเพื่อที่จะขอนะครับอาหารอะไรต่างๆนั้นนะครับอะไรต่างๆนั้นจนกระทั่งจนในที่สุดเนี่ยนะครับความแห้งแล้งดังกล่าวเนี่ยในประเทศอียิปต์เนี่ยนำไปสู่ความแห้งแล้งที่มันเกิดขึ้นนะครับทั่วประเทศและหนึ่งในเมืองที่เกิดความแห้งแล้งเช่นเดียวกันคือเมืองกันอานซึ่งเมืองกันอานเนี่ยเป็นเมืองที่ครอบครัวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยอาศัยอยู่พี่ๆของเขาเนี่ยก็เดินทางมาเพื่อที่จะพบเจอกับรัฐบาลหรือรัฐมนตรีการคลังเพื่อที่จะเจรจาขอซื้อนะครับขอซื้อสินค้าขอซื้ออาหารเพื่อที่จะไปกินที่บ้านนำพาไปสู่ที่บ้านของตัวเองจะเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนทำการแลกทำธุรกิจนะครับมอบสินค้าให้แล้วก็ทางการคลังเนี่ยก็มอบอาหารมอบบางสิ่งบางอย่างกลับไปมาทั้งหมดเนี่ย10 คนนะครับน้องชายไม่ได้มาด้วยบินยามินไม่ได้มาด้วยอยู่ที่กับยะกุบเพราะอะไรครับนบียะกุบไม่อนุญาตให้กับบินยามินซึ่งเป็นลูกคนสุดท้ายแล้วไม่เหลืออีกแล้วนะครับลูกคนสุดท้องที่เป็นแก้วตาดวงใจให้กับนบียะกุบยกเว้นบินยามินเพราะนบียูซุฟหายไปแล้วจนกระทั่งมาเนี่ยนะครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามกล่าวกับพวกเขาว่าอย่างไงกล่าวว่าพวกเจ้าเนี่ยที่จริงแล้วพวกเจ้านี่มีน้องอีกคนหนึ่งถ้าหากว่าพาน้องของตัวเองมาด้วยเนี่ยซึ่งตอนที่ไปเจอกันเนี่ยพวกเขาเนี่ย10 คนจำนบียูซุฟไม่ได้แต่นบียูซุฟจำได้ว่านี่คือนะครับนี่คืออะไรครับนี่คือพี่น้องของเขาซึ่งมันมีฮิกมะห์จากอัลเลาะห์ตะอาลาที่ให้นบียูซุฟเป็นฝ่ายที่จำพี่ของตัวเองเพียงฝ่ายเดียวโดยที่ไม่ให้พี่ของตัวเองเนี่ยจำด้วยมันมีฮิกมะห์ตรงนี้ทำไมพี่น้องเราตะดับบทแล้วก็ไปตั้งคำถามว่าทำไมถึงอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยนะครับไม่ทำให้พี่ของตัวเองเนี่ยจำได้หรือเปล่าเพราะหนึ่งในฮิกมะห์พี่น้องจำไว้เลยถ้าหากว่าพี่ของตัวเองนี่มาหาแล้วเห็นหน้ายูซุฟอะลัยฮิสสลามแล้วจำได้เนี่ยเขาจะมาหรือเปล่าไม่มาสินะครับไม่มาสิและอีกหนึ่งในฮิกมะห์ก็คือการที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้นบียูซุฟจำพวกเขาฝ่ายเดียวที่พวกเขาไม่จำเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเขาหลังจากนี้จะได้รู้ถึงน้ำใจจะได้รู้ถึงความยุติธรรมของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเพราะต่อให้พวกเขาเนี่ยเคยทำไม่ดีไม่ร้ายต่อนบียูซุฟเนี่ยนบียูซุฟบอกว่านะครับหลังจากนี้ที่นบียูซุฟจะกล่าวว่าฉันจะไม่เอาโทษจะไม่ประณามพวกเจ้าอีกต่อไปนะครับแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาจะทำการอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาของพวกเจ้านบียูซุฟแสดงความยุติธรรมและหนึ่งในความยุติธรรมนบียูซุฟรู้ดีว่าเหล่านี้พี่ของพวกเขา10 คนเนี่ยเป็นพี่น้องของเขาและมีน้องอีกคนหนึ่งบอกว่าเสมือนว่านบียูซุฟกำลังจะบอกว่าทำไมไม่พาน้องชายของตัวเองมาด้วยถ้าหากว่ามาเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีกเพราะว่านะครับ1 คน 1 คนมาเนี่ยก็จะได้สินค้าเนี่ยนะครับอาหารกลับไปแค่เพียง1 อูฐเท่านั้นเองแสดงว่า10 คนก็ได้10 คนถ้าหากว่ามันน้องมาอีก1 คนเนี่ยก็จะได้11ย่อมได้เยอะกว่าเพื่อนนำกลับไปกินแต่เดิมทีแล้วนบียูซุฟมีเจตนารมณ์ที่มากกว่านั้นเพื่ออะไรครับเพื่อที่ต้องการที่จะได้เห็นน้องรักของตัวเองเพื่อที่จะได้เห็นบินยามินซึ่งเป็นน้องที่รักของตัวเองเป็นน้องร่วมแม่ของตัวเองก็เลยบอกว่าให้กลับไปเอาเถิดน้องจนกระทั่งพี่ของตัวเองก็บอกว่าไปรับไม่ได้นะครับเพราะพ่อของตัวเองนี่คงไม่อนุญาตแน่นอนเพราะอย่าลืมว่านบียะกูบอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นพ่อของนบียูซุฟเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ยอมที่จะให้ตัวเองนี่เจ็บปวดเป็นครั้งที่2ไม่ยอมที่จะให้เจ็บปวดครั้งที่2เพราะในตอนที่นบียูซุฟหายตัวไปอัลลอฮ์นบียะกูบอะลัยฮิสสลามผู้เป็นพ่อเนี่ยร้องห่มร้องไห้ซึ่งมีหลังจากนี้มีอายะห์บอกว่าอย่างไงนบียูซุฟร้องไห้นะครับจนอายุเยอะมากแล้วก็ร้องไห้ตลอดคิดถึงนะครับเนื่องด้วยกับฮะซันความโศกเศร้าเนี่ยจนทำให้สายตาของตัวเองนี่มืดมัวไปมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นจนกระทั่งบอกว่าไม่ได้พวกเราเนี่ยขอไม่ได้หรอกเพราะพ่อของเราเนี่ยคงไม่ยอมให้น้องชายของเราเนี่ยมาร่วมด้วยนะครับ
ไม่ยอมด้วยตรงนี้เราได้บทเรียนก็คือนบียะกุบไม่ยอมที่จะให้น้องชายของตัวเองนะครับร่วมกับพี่ๆเพราะอะไรครับเพราะนบียะกุบไม่ยอมที่จะเจ็บปวดหรือปวดร้าวเป็นครั้งที่สองเสียใจเป็นครั้งที่สองพระนบีบอกว่าอย่างไงครับบรรดาผู้ศรัทธาจะต้องไม่ถูกฉกนะครับหรือถูกกัดนะครับในรูเดียวถึง2 ครั้งซุบฮานัลลอฮ์แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย นบียะกุบนบียูซุฟทำยังไงนบียูซุฟเนี่ยนะครับทำการใส่อาหารสินค้าของพวกเขาเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเขาพี่ๆของตัวเองนำกลับไปจนกระทั่งแผนการหนึ่งก็คือเขาเอาเงินที่มาแลกเนี่ยนะครับสินค้าที่มาแลกเพื่อที่จะเอาของเนี่ยกลับไปเนี่ยนะครับนบียูซุฟเอาไปใส่ในถุงของตัวเองใหม่ไปส่งของถุงของพี่ๆของตัวเองใหม่เพื่อที่จะให้ถุงของพี่ๆที่กลับไปหาพ่อของตัวเองแล้วเนี่ยแล้วเวลาไปเปิดที่บ้านเนี่ยเห็นว่าอ้าวทำไมถึงมีเงินของเราเนี่ยเราที่จริงแล้วเราเวลาซื้อทำธุรกิจต้องแลกนะครับต้องแลกแล้วก็ได้สินค้ามาแต่ปรากฏว่านะครับสินค้าก็ได้มาด้วยแล้วนะครับเงินทองของตัวเองที่จะทำการแลกเนี่ยก็ติดมาด้วยหมายถึงว่าไม่เกิดการทำธุรกิจหรือซื้อขายกันนะครับจนทำให้นบียูซุฟเนี่ยคงไม่ยอมหรอกถ้ารู้ว่าลูกของตัวเองเนี่ยเอาสินค้าโดยที่ไม่ถูกต้องหมายถึงว่าไม่ถูกกฎหมายเพราะจะถูกกฎหมายก็ต่อเมื่อต้องแลกกันทำการแลกกันแต่ปรากฏว่าไม่แลกกันจึงจำเป็นที่จะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือแผนของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งในท้ายที่สุดเขาก็ร้องขอพี่ๆของเขาก็ร้องขอพ่อของตัวเองขอให้น้องของเขาเนี่ยไปด้วยพ่อของเขาก็ไม่ให้นะครับพ่อของเขาก็ไม่ให้นะครับจนในเรื่องราวท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพ่อของตัวเองเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยสายตามืดมัวเนื่องด้วยกับร้องไห้เสียใจคิดถึงนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอัลลอฮฺอักบัรนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับ พี่ๆของเขาก็สามารถที่จะนำตัวบินยามีนเนี่ยมาร่วมกับพวกเขาได้แล้วมาหานบียูซุฟอีกครั้งหนึ่งแล้วนบียูซุฟอีกครั้งหนึ่งตอนมาอยู่ที่อียิปต์นี่มีการว่ากันว่านบียูซุฟทำการต้อนรับพี่ๆของตัวเองอย่างยุติธรรมมากที่สุดโดยการแบ่งห้องเนี่ยให้อยู่ห้องละ2 คนแล้วพี่ๆของตัวเองมี10 คนแสดงว่า5 ห้องเนี่ยก็10 คนแล้วคนหนึ่งที่ไม่มีห้องไม่มีคู่ที่จะอยู่ด้วยก็คือบินยามินนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็เอาบินยามินน้องชายของตัวเองนี่ไปอยู่ห้องของตัวเองด้วยจนในที่สุดก็สามารถอยู่ตามลำพัง2 คนและนบียูซุฟก็จะทำการยอมรับว่าฮาซาอัคีนะครับนี่คือพี่ชายของเจ้าฉันนี่เป็นพี่ชายนะครับเป็นพี่ชายของเจ้านะครับเป็นพี่ชายของฉันสุกระทั่ง2 คนนี้ก็ดีใจกันที่ได้พบเจอกันนบียูซุฟจนในท้ายที่สุดนบียูซุฟก็หาทางที่จะทำยังไงไม่ให้นะครับไม่ให้บินยามินกลับไปเพราะต้องการที่จะรั้งตัวน้องรักของตัวเองเนี่ยให้ได้อยู่ในสถานที่ที่ตัวเองอยู่ไม่ยอมที่จะให้กลับไปแต่ในขณะที่นบียะกูบในช่วงที่ยอมรับนะครับอนุญาตให้พี่ๆของตัวเองนี่นำตัวบินยามินไปด้วยนี่นะครับเหตุผลหนึ่งก็คือพวกเจ้านี่จะต้องทำการสัญญากับอัลลอฮฺตะอาลาด้วยว่าจะไม่บิดพลิ้วสัญญาจะไม่ทำเหมือนที่พวกเจ้าทำกับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเพราะเขาก็สัญญาจนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดนบียูซุฟก็ทำแผนอีกนะครับเพื่อที่จะรั้งตัวน้องชายของตัวเองบินยามินให้อยู่กับตัวเองให้ได้ด้วยกับการเอาของนะครับเอาอะไรนะเขาเรียกภาชนะทองของผู้นำเนี่ยนะครับไปใส่ในกระเป๋าในถุงของน้องชายของตัวเองบินยามินโดยที่บินยามินน่าจะไม่รู้นะครับแต่ที่จริงแล้วบินยามินนี่ก็ดีใจและก็เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะก็โอเคไงหมายถึงว่าพอใจยอมรับนะครับก็ต้องการที่จะอยู่กับนบียูซุฟด้วยจนในท้ายที่สุดนี่ก็มีการเสียงประกาศว่ามีของหายแล้วจำเป็นที่เราต้องตรวจสอบแต่ละคนเลยไปตรวจสอบนะครับไปตรวจสอบกระเป๋าของพี่ๆเนี่ยไม่พบเจอจนกระทั่งไปตรวจสอบกระเป๋าของบินยามีนแล้วก็ไปพบเจอภาชนะนะครับที่ถูกกล่าวอ้างว่าลักขโมยมาดังนั้นกฎในสมัยนั้นบอกว่าอย่างไงครับการที่คนขโมยกฎในสมัยนั้นของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามคนขโมยเนี่ยเมื่อใดที่ทำผิดด้วยกับการลักขโมยและถูกจับได้เนี่ยนะครับบทลงโทษของมันก็คือต้องเป็นทาสของผู้ที่ถูกขโมยนะครับต้องเป็นทาสของผู้ที่ถูกขโมยนะครับก็คืออาจจะเป็นภาชนะของนบียูซุฟนะครับแสดงว่าคนที่ผิดก็คือบินยามินโดยที่บินยามินก็ไม่รู้หรอกและในสำนวนนี้มันก็มีมากมายที่บ่งบอกว่านบียูซุฟก็ไม่ได้ไปกล่าวร้ายบินยามินหรอกเป็นขโมยนะครับแต่
แต่พี่ๆของเขาเป็นคนกล่าวอ้างกฎหมายเองว่าคนที่ทำผิดเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่เป็นการตรวจเนี่ยคนที่ทำผิดจำเป็นที่จะต้องเป็นทาสนะครับของผู้ที่ถูกขโมยก็คือของเจ้าของของเดิมนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดจำเป็นที่จะต้องบินยามีเนี่ยต้องอยู่กับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเสมือนว่าเป็นทาสแต่ไม่ได้เป็นทาสก็คือจำเป็นที่จะต้องอยู่เพราะเป็นแผนที่นบียูซุฟเอาของไปใส่ในกระเป๋านั้นเพื่อที่จะให้บินยามีนรั้งตัวบินยามีนในเหตุการณ์หนึ่งแต่ในท้ายที่สุดพี่น้องของเขาก็ไม่ยอมครับพี่น้องไม่ยอมบอกว่ายังไงเราจะไม่กลับไปยกเว้นจะต้องได้ตัวบินยามีนเพราะเราได้ทำการสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าพี่ของเขาเนี่ยสติปัญญาเริ่มโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วแตกต่างในช่วงที่เขาเนี่ยคิดไม่ดีกับนบียูซุฟช่วงนี้เนี่ยนึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาเป็นการบ่งบอกว่านบียะกูบอะลัยฮิสสลามพยายามที่จะสอนลูกของตัวเองเนี่ยให้อยู่กับอัลลอฮฺตลอดครับให้อยู่กับอัลลอฮฺตลอดนะครับให้อยู่กับอัลลอฮฺตลอดแม้กระทั่งในครั้งนี้พวกเขาก็ประชุมกันพี่ๆของเขาประชุมว่าทำยังไงอัลลอฮ์ถ้าเราไม่สามารถที่จะพาบินยามีนกลับไปได้เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยบิดพลิ้วผิดสัญญากับอัลลอฮ์และก็ผิดสัญญากับพ่อของเราอย่างแน่นอนดังนั้นก็กลับมาบอกว่าเราจะไม่กลับยกเว้นจะต้องได้ตัวบินยามีนไปหรือเอาพวกเราคนหนึ่งไปแทนแล้วส่งตัวบินยามีนกลับไปเพราะพวกเขาจะไม่ยอมทำให้ความเสียใจเกิดขึ้นกับพ่อของตัวเองเป็นครั้งที่สองซุบฮานัลลอฮ์นะครับซุบฮานัลลอฮ์นะครับจนกระทั่งเรื่องราวท้ายที่สุดเนี่ยบอกว่าความเศร้าของนบียากูบซึ่งผู้เป็นพ่อเนี่ยร้องไห้นะครับจนกระทั่งโศกเศร้าเนื่องจนทำให้ตาเนี่ยมืดมัวมองไม่เห็นสาเหตุอะไรครับอุลามะบอกว่ายังไงแต่ดับบททำไมถึงมองไม่เห็นตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่บ่งบอกว่าเสื้อสองตัวพี่น้องเสื้อสองตัวนะครับเสื้อตัวแรกคือเสื้อแห่งความผิดหวังความโศกเศร้าสาเหตุที่ทำให้พ่อของตัวเองนี่ตาบอดนะครับนั่นก็เพราะว่าเสื้อที่พี่ของเขาเนี่ยได้เปื้อนเลือดแล้วก็กลับไปบอกกับพ่อของตัวเองว่านบียูซุฟเนี่ยถูกหมากัดไปแล้วจนนำไปสู่พ่อของตัวเองโศกเศร้าเพราะว่านบียูซุฟเนี่ยหายไปแล้วไม่มีกลับมาแล้วก็ร้องไห้คิดถึงตลอดจนทำให้ในท้ายที่สุดเนี่ยมืดมัวมองไม่เห็นสายตาของผู้เป็นพ่อหลังจากนั้นก็มีการบอกอีกว่านะครับนบียูซุฟเนี่ยมีอายะห์บอกว่ายังไงจงเอาเสื้อนะครับเอาเสื้อของฉันบิกอมีซีฮาดะเอาเสื้อของฉันนี้เนี่ยไปให้กับพ่อนะครับไปวางไว้ต่อหน้าพ่อแล้วสายตาของพ่อจะกลับมาชัดอีกครั้งหนึ่งเสื้อผ้าตัวนี้นี่อุลามะบอกว่าเสื้อผ้าแห่งความสุขเสื้อผ้าที่มันจะเป็นเสื้อของนบียูซุฟทำให้นบียูซุฟจึงไม่เลือกอื่นๆไปให้กับพ่อของตัวเองนะครับไปบอกให้กับพ่อตัวเองหลังจากที่เอาเสื้อไปนี่นบียูซุฟก็ได้กลิ่นอายของนบียะกุบผู้เป็นพ่อก็ได้กลิ่นอายของนบียูซุฟและเพราะรู้กลิ่นอายของลูกของตัวเองดีเอาเสื้อผ้าจนกระทั่งเนี่ยดีใจกลับมาซุบฮานัลลอฮ์นี่คือฮิกมัตอุลามะว่าทำไมนะครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเขาบอกว่ายังไงนะครับมีอายะห์ไหนละผมจำไม่ได้นะครับไม่ได้พับไว้นะครับ ซุบฮานัลลอฮ์ก็เอาไปนะครับเอาเสื้อเนี่ยนะครับเอาไปตั้งต่อหน้าพ่อของตัวเองหลังจากนั้นพ่อของตัวเองเนี่ยก็ได้กลิ่นอายแห่งความสุขกลับมาเพราะกำลังจะบอกว่านบียูซุฟยังไม่ตายเราจะได้พบนบียูซุฟอุลามะจึงบอกว่าเสื้อผ้าตัวที่สองนี้เนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่จะกลับคืนความสุขให้กับพ่อของตัวเองนะครับและทำให้สายตาของพ่อเนี่ยกลับมามองเห็นอีกครั้งหลังจากที่เสื้อตัวแรกของนบียูซุฟเองเนี่ยนะครับที่พี่ๆของเขาเอาไปเปื้อนเลือดแล้วก็ไปสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับพ่อของตัวเองจนกระทั่งทำให้สายตามองไม่เห็นและตัวที่สองนี้นบียูซุฟก็เอาเสื้อของตัวเองนะครับอิซฮะบูบิกอมีซิฮาดะฟะอัลกูฮุอะลาวะจฮิอบีกุมยะติวะจฮิอบียะติบะซีรอวะตูบิอะห์ลิกุมอัจมะอีนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจนในท้ายที่สุดนะครับข้อสุดท้ายที่เราได้รับก็คือการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่บทเรียนที่ยิ่งใหญ่เลยครับซุบฮานัลลอฮ์นะครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามให้อภัยนะครับให้อภัยกับพี่ๆของตัวเองนะครับให้อภัยกับพี่ๆของตัวเองบอกว่าอย่างไรก็แล้วในอายะห์ที่บอกว่าอย่างไงนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับเขาบอกว่ายังไงนะครับ จะไม่ได้แล้วอายะนั้นเราจะไม่ประนามพวกเจ้าในวันนี้ลาตัสรีอะลัยกุมุลยอมนะครับยัฆฟิรุลลอฮุละกุม
นะครับหวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะทำการอภัยโทษพวกเจ้าตรงนี้นี่เราบ่งบอกถึงการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามยอมที่จะละทิ้งสิทธิของตัวเองถามว่าสิทธิเดิมของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยที่ต้องได้คืออะไรครับการที่พี่น้องของเขาเนี่ยทำไม่ดีกับเขาก่อนหน้านี้ทำไม่ดีนี่ถ้าหากว่าเขาต้องการที่จะคืนสิทธิเอาสิทธิของตัวเองคืนด้วยกับการเนี่ยเอาโทษนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับพี่ของเขามาในสภาพที่ลำบากเนี่ยถ้าเขาจะเอาโทษนะครับจะเอาคืนจะแก้แค้นคนที่เป็นพี่ของตัวเองถามว่าทำได้ไหมครับทำได้แต่จะบอกว่าอัลอาฟูการอภัยโทษของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนี่มันยิ่งใหญ่จนกระทั่งยอมที่จะละทิ้งสิทธิของตัวเองเนี่ยทิ้งขว้างไปให้ไกลที่สุดไม่ต้องไปสนว่าตัวเองจะเอาคืนยังไงจะแก้แค้นยังไงเพราะละทิ้งไปละทิ้งสิทธิที่ตัวเองควรได้รับแล้วก็พร้อมกับกล่าวว่าวันนี้เราจะไม่ประนามความผิดในอดีตของพระเจ้าพร้อมกับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการอภัยโทษความผิดที่ผ่านมาของพระเจ้าอัลลอฮฺอักบัรนี่คือความเขาเรียกว่าอะไรนะการอภัยโทษที่ยิ่งใหญ่การอภัยที่ยิ่งใหญ่นะครับของนบียูซุฟซึ่งมันเป็นสิ่งที่ซุบฮานัลลอฮ์บางทีเราจะต้องเอามาต่อให้คนทำไม่ดีไม่ร้ายกับเรามากแค่ไหนนะครับเราต้องให้อภัยนะครับเหมือนที่ท่านนบีเคยเล่าเรื่องหนึ่งว่าชายคนหนึ่งเข้าสวรรค์นะครับแล้วซอฮาบะห์ก็ได้ยินว่าเข้าสวรรค์เพราะอะไรนะอยากจะไปรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยท่านนบีการันตีว่าเขาเข้าสวรรค์เพราะอะไรไปนอนกับเขาปรากฏว่าอามัลอิบาดะห์ในค่ำคืนนั้นไม่มีเลยไม่ค่อยมีเลยไม่มากด้วยซ้ำไปก็เอะใจว่าทำไมถึงนบีรับรองว่าได้เข้าสวรรค์ปรากฏว่าในท้ายที่สุดรู้ว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เขาได้เข้าสวรรค์คือทุกคืนก่อนนอนเขาทำการอภัยให้กับทุกคนที่ทำความผิดกับเขาอภัยให้กับทุกคนที่ทำไม่ดีกับเขานะครับแล้วก็ไม่มีความอะไรนะความโกรธเคืองกับคนอื่นหัวใจที่สะอาดนะครับอย่าลืมว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในวันกิยามะฮ์ในวันที่นะครับยาวมะลายันฟะอุมาลุวะลาบานูนอิลลามันอัตัลลอฮะบิกัลบินซะลีมไม่มีประโยชน์ครับทรัพย์สินเงินทองนะครับลูกหลานของเรายกเว้นหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แล้วอัลลอฮฺ تعالى จะตอบรับการงานของเราดังนั้นหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์สำคัญมากกัลบุนซะลีมวันนี้เราจะทำยังไงให้กัลบุนหัวใจของเรานั้นบริสุทธิ์โดยเฉพาะหัวใจนะครับในการที่มันกระทำในความผิดที่เรามองไม่เห็นหัวใจการงานของหัวใจพี่น้องต้องทราบนะการงานของรูปของสรีระของร่างกายของเราเนี่ยเช่นการละหมาดนะครับเช่นการถือศีลอดเช่นการอ่านกุรอานเช่นการทำฮัจญ์การอะไรเนี่ยนี่คือเรียกว่าอะมาลุอัลญาวาริฮ์การงานของร่างกายแต่อย่าลืมว่าหัวใจของเราเนี่ยมันมีการงานของมันเหมือนกันเช่นเดียวที่ร่างกายของเรามีการงานที่ดีด้วยการละหมาดการนู่นการนี้การงานที่ไม่ดีมันก็มีเหมือนกันการซินาการกินเหล้าเช่นเดียวกันหัวใจของเราเนี่ยมันมีการงานที่ดีต้องทำด้วยและมีการงานที่ไม่ดีที่ต้องออกห่างด้วยการงานที่ดีคุณจะต้องอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานที่ดีคุณจะต้องมีจิตใจที่พร้อมที่จะอภัยให้กับคนอื่นการงานที่ดีคุณจะต้องนะครับตะวักกัลการงานที่ดีคุณจะต้องเกรงกลัวคุณจะต้องมีความหวังต่ออัลลอฮฺตะอาลาเช่นเดียวกันหัวใจทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นการงานของหัวใจอะมาลุลกุลูบเช่นเดียวกันการงานหัวใจที่มันไม่ดีอัสซัยอะห์เนี่ยเช่นกันฮัสซัดในเรื่องนี้การอิจฉาริษยาเราต้องห่างไกลนะครับเราต้องห่างไกลเพราะอย่าลืมว่ามันจะกินความดีของเราไปหมดอัลลอฮฺซุบฮานัลลอฮ์นะครับเช่นเดียวกันการตะกับบรอัลลอฮฺตะอาลานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายังไงลายัดคุลญันนะฮ์มันกานะฟีกัลบิฮิมิษกาลุซัรเราะตินมินกิบรจะไม่มีทางเข้าสวรรค์สำหรับคนคนหนึ่งที่ในหัวใจของเขาเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่เป็นคุณลักษณะของตะกับบรนะครับหญิงยโสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลิยาซุบิลลาฮิมินซาลิกไม่ได้เข้าสวรรค์พี่น้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องกลับมาให้ความสำคัญกับหัวใจของเราในการที่เราจะต้องถามว่าหัวใจของเราเนี่ยการงานของมันที่เราควรให้กับมันเนี่ยมันคืออะไรสิทธิของหัวใจที่มันต้องให้นะครับและก็ต้องห่างไกลกับสิ่งที่ไม่ดีนี่มันคืออะไรนี่คือสิ่งที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นกัลบุนซะลีมที่มันจะมีประโยชน์กับเรามากที่สุดกับเราในฐานะที่เป็นเจ้าของในวันกิยามะห์ในวันที่เราทุกคนจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺว่ายาวมะลายันฟะอุมาลุวะลาบานูนไม่มีประโยชน์กับทรัพย์สินของเราวันนี้ที่เราสะสมทำงานหนักหน่วงนะครับหรือลูกหลานของเราเนี่ยมีดีทั้งไม่ดีไม่มีประโยชน์ครับที่วันนี้มันเป็นแก้วตาดวงใจของเราแต่มันไม่มีประโยชน์ครับยกเว้นหัวใจบริสุทธิ์ที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหนึ่งในการที่เราจะทำให้การงานของเราหัวใจของเราสะอาดบริสุทธิ์คือการที่เราจะต้องขจัดมุลทินในหัวใจของเราที่มันมองไม่เห็นเราต้องให้ความสำคัญเราต้องนั่งเช็คสักค
ครั้งหนึ่งนอนตั้งมือบนหัวว่าวันนี้หัวใจของเรามันมีสิ่งที่ไม่ดีเราไปโกรธใครบ้างเราไปอิจฉาใครบ้างเรามีตะกับบดหรือเปล่าเรามีการอิจฉาเรามีการอะไรนะริยะหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ที่เราจะต้องห่างไกลนะซัลลัลลอฮุอัลกะรีมอัยยะละนามิมมันกัลบุฮุซะลีมขออัลเลาะห์ตะอาลาให้เราเป็นคนหนึ่งที่หัวใจของเขานั้นบริสุทธิ์สะอาดบริสุทธิ์แล้วกลับไปหาพระองค์ในวันกิยามะห์ในสภาพที่หัวใจบริสุทธิ์วัฟะกะนัลลอฮุวะอียากุมลิมายุฮิบบวะยัรฎอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมะอีนسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته